สนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการและติดตามรายการถกไม่เถียงนะครับก็จะทราบดีนะว่าจริงๆแล้วรายการของเรานะครับเราทำหลากหลายประเด็นในรายการนะครับเพียงแต่ช่วงหลังๆทำประเด็นเรื่องของการเมืองแล้วก็สถานการณ์ตะวันออกกลางนะครับดุเดือดกันเหลือเกินรวมถึงการเมืองในประเทศไทยและแน่นอนวิกฤตพลังงานนะครับนี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับแต่คู่ขนานกันมันยังมีประเด็นอื่นๆที่เกิดขึ้นในสังคมมากมายนะครับและผมก็ตั้งใจจริงๆก่อนหน้านี้อยากจะทำนะฮะกรณีของทางการแพทย์เนื่องจากว่าถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวอย่างล่าสุดเนี่ยงานวิ่งมาราธอนที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ดีๆมีคนหัวใจวายพร้อมกันถึง3คนตั้งข้อสงสัยมาครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นรวมถึงข่าวนะที่เป็นคนอายุน้อยร่างกายแข็งแรงเสียชีวิตกระทันหันเราก็เลยสงสัยว่าคนที่ออกกำลังร่างกายแข็งแรงเนี่ยทำไมอยู่ดีเขาสามารถเสียชีวิตได้นะฮะคุณผู้ชมครับและแน่นอนอีกโรคหนึ่งคือเป็นโรคยอดฮิตของประเทศไทยก็คือมะเร็งก็เกิดคำถามนะครับคุณผู้ชมครับว่าไอ้ข้อมูลต่างๆซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างจากข้อมูลข่าวสารที่เวลาเขารบกันก็จะต้องแข่งกันด้วยข้อมูลถูกต้องไหมครับถูกผิดก็ว่ากันไปนะฮะแต่ข้อมูลเนี่ยสำคัญและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่จริงๆกว่าจะเรียนเชิญอาจารย์หมอทั้ง3ท่านมานั่งในรายการพร้อมๆกันได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของข้อมูลอะไรครับไม่ใช่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการรบกันอะไรหรอกครับแต่มันคือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ DNA ข้อมูล DNA คุณผู้ชมครับอันเนี้ยถ้าพูดถึง DNA หลายท่านจะบอกเวลาไปจับคนร้ายไงก็ตรวจ DNA นะว่า DNA ตรงปืนเนี่ยมันตรงกับคนร้ายหรือเปล่าจริงๆ DNA มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้และล่าสุดมีเคสหนึ่งครับที่ไปศัลยกรรมตกแต่งปรากฏว่าพอหลับไปนะทำศัลยกรรมตกแต่งแล้วไม่ฟื้นเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่ายังไม่แน่ชัดไม่ยืนยันนะฮะแต่เหมือนกับว่าจะเป็นการแพ้ยาหรือเปล่านี่แหละฮะวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ DNA ซึ่งมันจะช่วยชีวิตคนได้ช่วยลดความทรมานของร่างกายได้นั่นหมายความว่าเราจะทำการแพทย์แบบแม่นยำมากยิ่งขึ้นหาต้นเหตุได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นวันนี้อยากให้คุณผู้ชมนะครับฟังไปพร้อมๆกับผมฟังไปเรื่อยๆฮะคล้ายๆพอดแคสต์แล้วคุณจะได้ข้อมูลว่าประเทศไทยเราล้ำไปถึงขนาดไหนแล้วในวงการการแพทย์นะครับสปสช.ใช้งบประมาณในการดูแลรักษาคนไข้เอาง่ายๆบัตรทองนี่นะครับงบประมาณปีละ 200,000 กว่าล้านบาทนะฮะมันจะดีกว่าหรือไม่ถ้าเราสามารถที่จะรักษานะครับได้แม่นยำขึ้นนั่นหมายความว่างบประมาณลดลงนะครับเงินก็อาจสามารถไปใช้อย่างอื่นได้วันนี้แหละครับเป็นอีกหนึ่งวันที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมอย่างยิ่งนะครับท่านแรกครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีส่วนอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นหัวหน้าศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์มนพพิทักษ์ภากรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านนึงครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์โชติเลอศักดิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรตินะครับคืออย่างนี้ฮะนี่คือแบบ the brains ในวงการการแพทย์มานั่งอยู่ตรงนี้ประมาณนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตดำเนินรายการแบบเป็นน้องเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะที่อยากจะทราบนะข้อมูลต่างๆที่มันจะเป็นประโยชน์กับสังคมนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเคสที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วมันก็เกิดตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนที่แข็งแรงทำไมคนที่ออกกำลังกายบ่อยครั้งอยู่ดีๆหัวใจวายได้มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นอาจจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับคือเวลาเราป่วยนะอาจารย์หมอเราไปโรงพยาบาลถูกต้องไหมครับแล้วพอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเป็นอันนี้ปุ๊บหมอก็จะจ่ายยาคล้ายๆกันยาบางประเภทนะฮะสำหรับคนหนึ่งรักษาได้ดีแต่สำหรับคนหนึ่งทำไมผลไม่ได้เป็นอย่างนั้นฮะอาจารย์หมอไขข้อสงสัยให้ผมหน่อยได้ไหมครับก็อย่างนี้นะครับคุณทินเราเริ่มต้นที่ว่าเจ้า DNA ซึ่งมีรหัสอยู่บนนั้นเนี่ยต่อคนเนี่ยนะครับ 3,000 ล้านรหัสนะซึ่งแน่นอนมันไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ารหัสที่มันแสดงมาเป็นรูปหล่ออย่างคุณทินอย่างเงี้ยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันถูกกำหนดมาแล้วเขาเรียกฟ้ากำหนดนะแน่นอนโรคภัยไข้เจ็บมะเร็งอะไรทั้ง
บางเรื่องมันก็ถูกกำหนดมาอยู่ในยีนที่ว่าเนาะอันนี้คือเรื่องที่มากไปกว่าว่าใครเป็นพ่อแม่ใครเป็นลูกใครอย่างที่ว่าหรือใครเป็นเจ้าของทีนี้อย่างนี้ครับเวลาการแพทย์มันเจริญมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็ค้นพบว่าไอ้เจ้ารหัสพวกนี้แหละมันไขคำตอบจำนวนมากเลยเนาะเช่นก่อนที่คุณจะเป็นมะเร็งเนี่ยอาจจะอายุ 5-60 ถึงจะเป็นนะครับแต่รหัสนี่มันติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่ามันมีรหัสบางอย่างที่มีความเสี่ยงมีความสัมพันธ์มีงานทางการแพทย์ว่ามีรายงานทางการแพทย์ว่าเฮ้ยถ้าคุณมีรหัสนี้อย่างเช่นเรื่องมะเร็งเต้านมนะฮะ BRCA1 BRCA2 รวมถึงในคนไทยที่เราต้องทำกับคนไทยว่าเรามีตัวอื่นเพิ่มเติมมาจากที่ฝรั่งมีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งทำให้เราเห็นว่าถ้าเราเจอเขาเราก็ไม่ปล่อยเขาไปเป็นมะเร็งระยะท้ายๆใช่ไหมเราก็จะตามเขาอย่างละเอียดดูแลเขาอย่างละเอียดมีอะไรที่ป้องกันได้ที่หลีกเลี่ยงได้ที่จะทำไม่ให้เกิดมันมีปัญหาเรื่องมะเร็งเราก็จะพยายามทำอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้ในการที่จะไม่เสียชีวิตจากเรื่องมะเร็งเต้านมนี่ยกตัวอย่างนะครับเรื่องยูกยาเรื่องอะไรทำนองนี้เรากำลังเริ่มมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของข้อมูลทางด้านจีโนมหรือรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ที่เรากำลังว่ากันเนี่ยโลกทั้งโลกกำลังช่วยกันศึกษานะมันประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปทำให้โลกใบนี้เนี่ยมีคำตอบมากขึ้นว่าโรคนี้สัมพันธ์กับยีนอะไรไหมนะครับยาตัวไหนแล้วมียีนตัวไหนถึงทำให้แพ้ยาไหมที่คุณทินพูดมายกตัวอย่างว่าสมัยก่อนไหลตายจำได้ไหมฮะคนงานไปสิงคโปร์ทำงานเสร็จเราก็ไปโทษว่ากินข้าวเหนียวภายใต้กระบอก PVC อะไรเงี้ยเนาะที่จริงมันมียีนตัวหนึ่งที่กำหนดว่าคนที่มียีนนี้มีความเสี่ยงต่อการที่จะตายไปเฉยๆก็คือไหลตายซึ่งแต่ก่อนเราอาจจะไม่ทราบไม่รู้ฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ชัดๆของมันนะครับว่ามันมีไปเพื่ออะไรแล้วเราจะต้องศึกษามันไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นในร่างกายของผมมี DNA อยู่ 3,000 ล้านใช่ครับรหัสนะฮะใช่ครับต่อหนึ่ง DNA นะฮะแต่ว่าเซลล์คนเราก็มีมากมายอย่างนี้นะฮะเพราะนี่คือสิ่งที่แล้วเทคโนโลยีพวกนี้เป็นเทคโนโลยีที่จริงๆเราเพิ่งสามารถตรวจได้แบบที่เรียกว่าในราคาที่มันเข้าถึงได้จับต้องได้เนี่ยไม่นานมานี้นั่นผมถามแบบง่ายๆก่อนที่ผมจะไปที่ทั้งอาจารย์มานพและอาจารย์วรศักดิ์นะครับความหมายคือถ้าเราสามารถที่จะตรวจไอ้ DNA ตรงนี้ได้มันสามารถที่จะพอบอกได้ว่าผมมีแนวโน้มจะเป็นอะไรได้ใช่ไหมครับถูกต้องครับทีนี้อย่างนิดเดียวบางความผิดปกติที่ปรากฏในรหัสของคุณเนี่ยกับโรคบางโรคเนี่ยวันนี้เรามีข้อมูลค่อนข้างชัดสัมพันธ์กันเยอะมากมีไอ้นี่เดี๋ยวต้องเป็นไอ้นี่โอกาส10-20 เท่าของคนทั่วไปแต่บางอันเนี่ยก็ยังไม่รู้ซึ่งอันนี้ต้องว่ากันต่อไปเนาะเพราะว่าเรื่องการที่จะเอารหัส 3-4 พันล้านมาวิเคราะห์เนี่ยไม่ใช่เรื่องหมูเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันทำต่อไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าไอ้อยู่วิ่งไปแล้วตายไปเลยเนี่ยมัน3 คนนี่มียีนตัวนี้เหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมียีนตัวนี้คุณกรุณาระวังนะว่าคุณอาจจะเกิดซ้ำรอยแบบนั้นได้แสดงว่าต้องมีการเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆสิครับถูกต้องเก็บมากี่ปีแล้วฮะอาจารย์สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มโครงการนี้เนี่ยต้องเรียนนี้นะเป็นความภูมิใจของเราว่าในภูมิภาคนี้มีไม่กี่ประเทศในโลกที่ทำนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยเจริญแล้วในภูมิภาคนี้มีสิงคโปร์กับเราที่ทำเนาะเราทำมาแล้ว 50,000 ในเฟสแรกจบไปแล้วหมายถึง 50,000 ตัวอย่างนะครับใช่ครับโดยที่แบ่งเป็น 5 กลุ่มนะโรคหายากคือวินิจฉัยยากกว่าจะวินิจฉัยได้เนี่ยยาวนานอาจจะรักษาไม่ทันอะไรก็แล้วแต่โรคมะเร็งนะเดี๋ยวอาจารย์มานพคงเล่าให้ฟังเนาะมันสัมพันธ์กับยีนอะไรบ้างยังไงใครควรจะต้องระวังอะไรนะเรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานความดันวันนี้บ้านเราเต็มไปหมดเนาะเยอะมากเพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องไหมเราจะได้เตือนก่อนว่าเฮ้ยคุณเสี่ยงมากนะเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบปรับพฤติกรรมของคุณนะเรื่องของโรคติดเชื้อนะแม้กระทั่งทั้งตัวเชื้อโรคเองยีนในตัวเชื้อโรคนะฮะแล้วก็ยีนของคนที่เป็นคนที่ติดเชื้อเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงนะเช่นวัณโรคเนี่ยมันมียีนย่อยยาถ้าคุณกินน้อยไปมันถูกยีนย่อยยาในตัวคุณจัดการไปหมดก็รักษาวัณโรคไม่ได้คุณกินเยอะไปมันก็เกินเนาะและอันสุดท้ายคือเรื่องยีนแพ้ยาแล้วก็มีหลายตัวครับที่ขณะนี้เนี่ยบัตรทองที่คุณทินว่าเนี่ยสปสช.ก็ให้เป็นสิทธิประโยชน์ใครจะกินยาตัวนี้ตรวจก่อนนะคุณไม่มียีนที่แพ้ยาคุณกินได้ปลอดภัยแน่นอนนะไม่ต้องเสี่ยงแบบอดีตแล้วว่ากินแล้วลุ้นว่าตกลงจะผิวลอกตายหรือเปล่าอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องซึ่งเป็นประโยชน์ที่ประเทศไทยทำมา 50,000 แล้วเรากำลังจะขึ้นเฟส 2ครับก็จะทำอีก 200,000
ซึ่งถ้าก็จะทำในมิติที่หลากหลายมีองค์ความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้น มีชื่อโครงการไหมครับเวลาเรา ก็ พูดถึง เราใช้คำว่าจีโนมิกไทยแลนด์เลยครับ จีโนมิกประเทศไทย โอเค แล้ววันเนี้ยเราตีพิมพ์งานเรื่องนี้ไปในวารสารนานาชาติแล้วเราตีพิมพ์บทความไป 200 กว่าเรื่องนะครับ ได้ครับอาจารย์ก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์มานพนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวนะครับ คือการเก็บไอ้พวกเนี้ยหลายคนที่ดูชมรายการอยู่อาจจะบอกเฮ้ยฉันเป็นแล้ว มันจะเป็นประโยชน์กับฉันไหมเช่นเบาหวานหรืออะไรมันเป็นประโยชน์ไหมฮะหรือว่าจะเป็นประโยชน์เฉพาะคนที่ยังไม่เป็น โอเค แล้วสงสัยว่าเอ้ยเราไปตรวจก่อนเพื่อที่จะป้องกัน คืออย่างนี้อย่างที่เรียนครับบางเรื่องเนี่ยเราตรวจเพื่อจะวินิจฉัยพูดง่ายๆให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะเหมือนยกตัวอย่างผู้หญิงอายุ 50 ยังไม่เป็นอะไรเลย แต่วันเนี้ยถ้าเข้าข่ายเสี่ยงมีญาติพี่น้องที่เป็นมะเร็งเต้านมมาตรวจแล้วปรากฏว่าคุณมีความเสี่ยงจำแองเจลิน่าโจลี่ได้ไหมครับ ดาราดังเลยเนาะเขาเนี่ยมีญาติสายตรงที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วเขาก็ไปตรวจแล้วเขาก็มียีนเขาก็ตัดสินใจตัดนมทิ้งเลยครับเพื่อจะลดความเสี่ยงของการมะเร็งเต้านมนี้เป็นต้น แต่ว่าเราคงไม่ได้ไปขนาดนั้นเนาะแต่ว่าทีนี้หลายเรื่องยังไม่มีคำตอบต้องค้นหากันต่อไปว่าคำตอบคืออะไรครับ ต้องค้นหาไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมครับอย่างนี้ฮะอาจารย์มานพไปที่เคสที่เป็นเคสที่ฮือฮาก็คือเคสที่มีคนหนึ่งนะครับเป็นทำศัลยกรรมจมูกปรากฏว่าพอทำไปเสร็จปุ๊บคนไข้ไม่ฟื้นพอไม่ฟื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยก็ต้องหาสาเหตุว่าทำไมไม่ฟื้นก็ไปพุ่งเป้าว่าอาจจะเป็นการแพ้ยาหรือเปล่าอาจารย์มานพอธิบายในเคสนี้ยังไงให้เราได้ฟังบ้าง ครับอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยนะครับเรื่องที่บางคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแพ้ยาสลบหรือเปล่าใช่ไหมครับในช่วงที่มีการทำศัลยกรรมนะครับแล้วก็หลายคนก็อาจจะได้ยินข่าวว่าเราจะต้องตามไปจนดูถึงให้รู้หรือเปล่าว่าใครมีนามสกุลไหนที่จะต้องเสี่ยงหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าในอดีตนะฮะถ้าเราจะแพ้ยาอะไรเนี่ยเราต้องเคยได้รับยามาก่อนแล้วเกิดเรื่องนะครับเราถึงจะบอกได้ว่าเราแพ้ยาอะไรเนาะหลังจากนั้นหมอก็จะแนะนำหรือว่าให้บัตรแพ้ยาไปบอกว่าถ้าอนาคตนะอย่าไปใช้ยาตัวนี้นะเดี๋ยวก็จะแพ้อีกนะครับแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยการแพ้ยาเนี่ยเป็นครั้งแรกมันก็รุนแรงมากอย่างเช่นตัวอย่างกรณีของคนที่แพ้ยาสลบอย่างนี้เป็นต้นนะครับเจอครั้งแรกในชีวิตไม่เคยดมยาเลยเนี่ยพอดมยาครั้งแรกแล้วแพ้ยาเนี่ยเป็นรุนแรงบางคนเสียชีวิตไปเลยก็มีนะครับในอดีตเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะว่าใครที่จะเสี่ยงต่อการแพ้ยาแล้วก็เกิดรุนแรงแบบนี้ใช่ไหมครับก็อาศัยว่าถ้ามีประวัติครอบครัวหรือว่าเรารู้ว่านามสกุลไหนเคยมีประวัติมาก่อนเนี่ยก็อาจจะมีการส่งข้อมูลกันนะครับในปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าการตรวจยีนเนี่ยเราสามารถบอกได้นะครับว่าใครเป็นกลุ่มที่จะเสี่ยงสูงมากต่อการแพ้ยาโดยเฉพาะอย่างเช่นกรณีของยาสลบเป็นต้นที่อยู่ในข่าวนะครับการตรวจยีนเนี่ยบอกได้เลยว่าใครเสี่ยงสูงเขาควรจะต้องเลี่ยงการดมยาสลบด้วยยานำสลบบางตัวนะคุณหมอดมยาก็จะรู้เลยครับว่ากลุ่มนี้เสี่ยงสูงเขาจะต้องเลือกไปใช้ยาอื่นทำให้เขาสามารถจะป้องกันได้นะครับในทางตรงข้ามถ้าเรายังไปยึดโยงกับการใช้นามสกุลอยู่เนี่ยมันเป็นดาบสองคมนะมันทำให้คนที่มีนามสกุลเดียวกันแต่เขาอาจจะไม่ได้แพ้ยาก็ได้นะครับอันนี้ก็กลายเป็นการที่ทำให้เขามีความรู้สึกกระอักกระอ่วนก็ได้ก็อาจจะโดนคุณหมอเนี่ยเกิดความกังวลถ้าจำเป็นที่จะต้องดมยาเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะต้องดมยาได้หรือว่าไม่สามารถที่จะเลือกผ่าตัดได้เพราะว่าคุณหมออาจจะกลัวโดยใช่เหตุนะครับในขณะที่ปัจจุบันการตรวจมันสามารถทำได้เลยแล้วก็บอกได้เลยว่าใครแพ้ยาใครไม่แพ้ยานั่นหมายความว่าเราจะไปถึงขั้นที่แบบว่าก่อนที่คนไข้ถ้าไม่เคยมีประวัติอะไรเลยแต่ว่าเฮ้ยกลัวตรวจก่อนที่จะเข้ารับการทำหัตถกรรมอย่างนี้ได้เลยเหรอในหลายยีนที่แพ้ยานะครับเราสามารถทำแบบนั้นได้นะครับในกรณีของการดมยาสลบเองเนี่ยเนื่องจากโอกาสมันไม่ได้เจอบ่อยนะครับบางทีเนี่ยคุณหมอเขาสงสัยหรือว่ามีประวัติมาก่อนนะครับเช่นเคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับคุณหมอก็สามารถที่จะตรวจได้ เมื่อตรวจแล้วเนี่ยครับคนในครอบครัวสมมุติว่าเจอและเรียบร้อยคนในครอบครัวเนี่ยครับที่เกี่ยวดองทางสายเลือดเนี่ยเราสามารถเลือกตรวจได้หมดเลยถ้าเราตรวจแล้วใครมียีนเนี่ยครับเราสามารถที่จะบอกเขาตั้งแต่ต้นเลยอนาคตนะครับถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดหรือดมยาให้บอกคุณหมอไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าเขาเนี่ยมียีนแพ้ยานี้อยู่ให้คุณหมอเลือกใช้ยาตัวอื่นทันทีตั้งแต่ต้น
จะป้องกันได้ ป้องกันได้ครับ แต่การที่จะมีข้อมูลเหล่านี้มันต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรามีคลังข้อมูลที่ ใช่ มากพอที่จะรู้ว่าเอาละคนนี้บอกเราไปตรวจยีนแล้วมียีนตัวนี้ที่อาจจะแพ้ยาตัวนี้ ครับ แสดงว่าที่อาจารย์หมอสุกิตบอกว่าต้องเก็บตัวอย่างอีก 200,000 หลังจากนี้ถูกต้องไปเฟส คือ 2 คืออย่างนี้ครับอันเนี้ยคือการเก็บมาเพื่อศึกษาวิเคราะห์ แต่หลังจริงเราได้คำตอบแล้วเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ต้องทำในพาร์ทนี้นะฮะคราวนี้ก็เป็นภาคปฏิบัติเลยผมยกตัวอย่างเช่น เราคงไม่ไปตรวจคนไทย 66 ล้านคนนะเพราะว่าค่าตรวจมันแพงมากพอสมควรแต่อย่างที่ว่าเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ยเมื่อกี้ที่บอก เราก็จะเลือกตรวจเฉพาะผู้หญิงที่มีความเสี่ยง เช่นมีญาติพี่น้องเคยเป็นมะเร็งเต้านม อันนี้จะคุ้มกว่าถูกไหมฮะแต่คนเดินดินทั่วไปเนี่ยอยู่ๆไปตรวจเขาเนี่ยโอกาสเจอ1 ในแสน1ในอะไรอย่างเงี้ยไม่คุ้มค่าเนาะอันนี้ก็คือเรื่องที่เพียงแต่ว่าเทคนิคมันช่วยให้มั่นใจได้มากขึ้นครับ แล้วผมขอหน้าไปที่อาจารย์หมอวรศักดิ์นะครับมีเคสหนึ่งที่ผมเปิดไปตอนต้นรายการนะครับไปวิ่งมาราธอนอยู่ดีๆวูบ3 คนเลยหัวใจวาย3 คนเลยนะฮะเราก็แบบนี้ DNA มันมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าฮะกับเรื่องของหัวใจวายเพราะหลังๆเป็นกันเยอะมากแล้วมีคนไปป้ายสีนะบอกว่าเฮ้ยมันมาจากไอ้วัคซีนแหละไอ้ช่วงโควิดที่ไปฉีดมาวันนี้มันเห็นผลมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอาจารย์หมอผมขออนุญาตนะครับผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอาจารย์หมอแบบเต็มๆและมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะฮะส่งข้อความมาบอกว่าอยากจะให้อาจารย์หมอช่วยหาโรคอันนี้รูมาตอยด์หน่อยอ้าวเข้าทางผมสิฮะเพราะผมโดน diagnose ว่าผมเป็นรูมาตอยด์อาร์ไทรติสนะฮะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ ทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาชีกกรอบอร่อยกับโรตีกรอบจิ๋วหอมหวานทานเพลินแค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้วหวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอพิเศษสุดปกติถุงละ49 บาทวันนี้3 ถุงเพียง100 บาทต้นตำรับจังหวัดสตูลอร่อยเพลินแถมได้ช่วยชุมชนมีจำนวนจำกัดสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือชีกกรอบอร่อยกับโรตีกรอบจิ๋วสนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์หมอทั้ง3ท่านนะฮะอาจารย์หมอสุภกิจอาจารย์หมอมานพและอาจารย์หมอวรศักดิ์นะครับอาจารย์หมอวรศักดิ์ครับคำถามเลยฮะจริงๆหนึ่งในคำถามที่ผมอยากถามเพราะเป็นเรื่องที่ผมเจอด้วยก็คือไอ้รูมาตอยด์นะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมทักมาบอกว่านี่รูมาตอยด์ทำไมมันไม่หายขาดเดี๋ยวเป็นแล้วก็สักพักก็กลับมาเป็นอีกอยากให้หาต้นตอของมันแต่ก่อนที่จะไปเคสนั้นเคสเรื่องของการวิ่งมาราธอนแล้วก็หลังๆจะเห็นเยอะนะฮะว่าคนหนุ่มสาวปึ้มหัวใจวายปุ๊บไปเลยทันทีDNA มันสามารถที่จะบอกได้ไหมว่ามันเป็นครับเป็นคำถามที่สำคัญมากนะครับเราคงจะเสียใจมากถ้าสักวันหนึ่งคนที่เรารักซึ่งแข็งแรงดีไปออกกำลังกายแล้วไม่กลับมาอีกเลยแล้วเราก็คงจะเสียใจมากขึ้นไปอีกถ้าเรารู้ก่อนเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นได้แต่ก่อนที่จะไปตอบคำถามที่สำหรับกรณีเฉพาะนี่นะครับผมอยากจะขออนุญาตเน้นย้ำสาระสำคัญที่เราอยากจะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก่อนนะครับผลลัพธ์ทางสุขภาพของเราเนี่ยครับว่าเราจะแข็งแรงดีอยู่หรือเราจะเป็นโรคร้ายแรงหรือเราจะเสียชีวิตกระทันหันเนี่ยมันขึ้นกับปัจจัย2 อย่างหลักๆคือปัจจัยภายในก็คือสารพันธุกรรมของเรากับปัจจัยภายนอกง่ายๆครับภายในกับภายนอกก็คือพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมยาการออกกำลังกายนี่คือปัจจัยภายนอกนะครับสิ่งที่แตกต่างของการแพทย์วันนี้กับการแพทย์เมื่อไม่กี่ปีมานี้คือเรามีเทคโนโลยีที่จะตรวจปัจจัยภายในแล้วเดิมครับเราไม่มีเทคโนโลยีนี้ครับเราก็มีแต่ปัจจัยภายนอกนะครับหลีกเลี่ยงยานู่นออกกำลังกายโน่นนี่นั่นแต่ไม่มีอะไรเลยครับท
ที่เหมาะสมกับทุกคนเหมือนกัน ออกกำลังกายมันก็ดีกับบางคน แต่ออกกำลังกายกับบางคนที่หนักเท่านี้ครับมันหนักเกินไปสำหรับบางคน เพราะเราไม่เหมือนกันครับปัจจัยภายในเราไม่เหมือนกัน ครับ สิ่งนี้ครับเป็นปรัชญาของชีววิทยาเลยนะครับสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกัน แต่ละสมาชิกต้องไม่เหมือนกันครับเพราะถ้าเราเหมือนกันนะครับสักวันหนึ่งสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแล้วรู้จุดอ่อนเราจะสูญพันธุ์ทันทีครับ ตายหมดเลย เช่นโควิดนะครับ ใช่ ถ้าสมมติว่ามันรู้ว่าเราจุดอ่อนตรงไหนนะครับมันยิงมาทีเดียวเราสูญพันธุ์เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ธรรมชาติทำก็คือว่าเราต้องหลากหลายเขาว่าครับเพราะเราหลากหลายนะครับต่อให้เกิดอะไรขึ้นแล้วแต่จะมีโควิด 2 จะมีโรคโน้นแบคทีเรียมาโลกร้อนขึ้น 5 องศาเราหวังว่าบางสมาชิกของสปีชีส์เราจะอยู่รอด ครับ เกิดจากการที่ปัจจัยภายในเราไม่เหมือนกันเนี่ยครับคราวนี้พอเราปัจจัยภายในเราไม่เหมือนกันก็คือพันธุกรรมเราไม่เหมือนกันนะครับมันนอกจากจะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์น้อยลงแล้ว แต่มันจะทำให้แต่ละสมาชิกอะครับมีความเสี่ยงไม่เหมือนกัน บางคนออกกำลังกายเท่านี้เหมาะกับเขาแต่บางคนออกกำลังกายเท่านี้ครับจะมีโอกาสทำให้เขาหัวใจวายเสียชีวิต ประเด็นคือเมื่อก่อนเราไม่รู้ แต่วันนี้เรามีเทคโนโลยีแล้ว อย่างที่ท่านอาจารย์สุภกิจอาจารย์มานพกล่าว มันสองอย่างเนี่ยครับถ้ามันพอดีกันเมื่อไหร่นะครับเราไม่เสียชีวิตเลยก็แข็งแรงดี คราวนี้พอเรารู้นะครับว่าปัจจัยภายในของเราเป็นอย่างไร เราจะได้เลือกปัจจัยภายนอกให้เหมาะกับเรา เช่นที่อาจารย์มานพกล่าว ถ้าเรารู้ว่าเรามียีนที่จะเสี่ยงต่อการแพ้ยาดมสลบเราก็ไปหลีกเลี่ยงสลบโดยการฉีดยาจบแล้วครับเราก็ไม่เสียชีวิตแล้วเราไม่เสี่ยงแล้วถ้าเรารู้ว่าเรามีโอกาสที่จะคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ จากการออกกำลังกาย เราก็ไปออกกำลังกายแบบอื่น หรือไม่ก็มียาบางอย่างที่ป้องกันไม่ให้เราต้องคลื่นไฟฟ้าหัวใจจะผิดปกติ แล้วหัวใจหยุดเต้นแล้วเสียชีวิตกระทันหันครับมันประเด็นมีแค่นี้ครับว่าปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่จะตรวจปัจจัยภายในคือพันธุกรรมแล้ว เพื่อเลือกการดำเนินชีวิตเลือกการป้องกันโรคที่เหมาะสมกับตัวเรา ถ้าคิดอย่างครับก็แต่ละคนมีไพ่3,000 ล้านใบที่ไม่เหมือนกันครับไม่มีใครเหมือนกันเลยในโลกนี้เราจะเลือกเล่นถ้าสมมติเราเดิมนะครับก็คือเราไม่รู้ว่าเรามีไพ่อะไรครับ 3,000 ล้านใบเกมชีวิตเราก็โยนไปเรื่อยๆกับการที่วันนี้เรามีโอกาสดูไพ่ของตัวเองก่อนแล้วเราเลือกเล่นคิดว่าแบบไหนเราจะมีโอกาสชนะในเกมชีวิตมากกว่ากัน โอ้อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องไพ่นี่คุณผู้ชมหลายท่านได้เก็ตเลยนะฮะ ชีวิตประจำวันของเขาเลยนะเรื่องไพ่นี่มันเข้าทางเขาเลยนะพอเห็นภาพเลยนะครับนั่นหมายความว่ากลับมาที่นักวิ่งมาราธอน ครับ หมายความว่าถ้านักวิ่ง3ท่านนี้รู้ก่อนความหมายคืออาจจะด้วยว่าประวัติของครอบครัวอาจจะมีคนเคยหัวใจวายในอายุน้อยๆแล้วอาจจะหัวใจวายในช่วงออกกำลังกาย หรืออะไรที่มันต้องใช้ร่างกายเยอะนั่นหมายความว่าถ้าว่าเขาไปตรวจเขาจะรู้ทันทีว่าเฮ้ยเขามีความเสี่ยงในการที่จะออกกำลังกายโดยการวิ่งแบบนี้ ครับคราวนี้ ถูกไหมฮะผมอธิบายอย่างนี้ถูกไหม ถูกครับแต่ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับว่าเราต้องแบ่งเป็นระดับปัจเจกบุคคลกับระดับนโยบายของประเทศ เพราะมันมีเรื่องความคุ้มค่ามาอยู่ด้วย มันไม่ใช่มีเรื่องของเทคโนโลยีว่าตรวจได้อย่างเดียวหรือเปล่านะครับมันถ้าสมมติว่าเอาแค่ตัวเรานะครับถามว่าเทคโนโลยีตรวจเจอตรวจได้ไหมตรวจได้ครับ แต่ควรจะทำไหมกับระดับประชากรเพราะคนวิ่งตั้งเยอะแยะโอกาสเสี่ยง3ในเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยนะครับมันคุ้มค่าหรือเปล่าใครจ่ายเนี่ยครับเพราะฉะนั้นทางการแพทย์นะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนควรจะทำแค่ไหนนะครับเช่นมีปัจจัยของตัวเองใจสั่นไหมเคยเป็นลมไหมมีประวัติครอบครัวไหมตรวจร่างกายแล้วหัวใจโตหรือเปล่าเคยตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจไหมอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีความเสี่ยงสูงตรวจยีนเลยแต่ถ้าใครที่มีศักยภาพจะตรวจนะครับอยากตรวจเพราะว่ายังไงหายใจไป5นาทีก็ได้เงินมาหลายล้านแล้วอะไรเงี้ยนะครับอย่างนี้ก็แล้วแต่ครับแต่กระเป๋าเงินของประเทศเนี่ยเราทุกคนมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของมันก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่งนะครับมันสรุปว่าเทคโนโลยีกับนโยบายในระดับประเทศก็อาจจะต้องคิดแยกกันครับแต่เทคนิคมันทำได้ครับเราตรวจพันธุกรรมได้หมดเลยครับโอเคเริ่มเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อันนี้คือเรื่องของหัวใจเนาะเรื่องของรูมาตอยด์ล่ะครับอันนี้เดี๋ยวผมถามอาจารย์หมอวิศักดิ์แน่นอนนะฮะแต่ผมขออนุญาตแวะมาที่ อาจารย์หมอมานพก่อนนะครับมะเร็งผมเชื่อคุณผู้ชมหลายท่านที่ชมรายการอยู่นะครับก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะที่มีครอบครัวที่เป็นมะเร็งหรือแม้แต่ตัวเองก็เป็นมะเร็งอยู่อย่างครอบครัวผมก็ตั้งแต่ปู่นะคุณอา3 ท่านมะเร็งหมดแล้วก็เสียชีวิตหมดเลยจากเรื่องของมะเร็งนั่นหมายความว่าผมก็มีความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็งถูกต้องไหมฮะมันสามารถที่จะตรวจตรงนี้แล้วเพื่อที่จะพินพอยต์ได้เลยใช่ไหมฮะว่าผมมีความเสี่ยงมะเร็งประเภทไหนและป้องกัน ครับ ใช้คำนี้ได้ไหม ใช้ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ามะเร็งเนาะเวลาคนพูดคำว่ามะเร็งเนี่ยครับในแต่ละ
ชนิดของมะเร็งในแต่ละอวัยวะมะเร็งลำไส้มะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่เนี่ยครับจริงๆแล้วมันคือคนละโรคกันเนาะแต่ว่าเราเหมารวมกันว่าเป็นมะเร็งทีนี้มะเร็งหลายๆชนิดที่คนไทยเจอบ่อยเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยเรารู้ว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมอยู่ไม่น้อยนะมะเร็งที่เจอบ่อยๆอย่างเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้มะเร็งรังไข่เนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมเนี่ยสูงหมายความว่าเราตรวจสามารถที่จะบอกได้เลยครับว่ามียีนที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นเหตุหรืออนาคตเขาจะเกิดมะเร็งเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยครับเราสามารถที่จะเลือกตรวจแล้วก็บอกได้เลยครับว่าใครจะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อไปในอนาคตถ้าเขาตรวจเจอยีนกลายพันธุ์เหล่านี้ครับนั่นสำหรับใครที่รู้ว่าครอบครัวตัวเองมีควรจะไปตรวจครับใช่หรือเปล่าสำหรับคนที่มีประวัติครอบครัวนะครับถ้าประวัติชัดเจนเนี่ยสามารถตรวจได้เลยนะครับหรือบางคนที่อาจจะไม่ต้องรอให้มีประวัติครอบครัวก็ได้นะครับแต่ว่าคุณหมอดูแล้วเนี่ยมีลักษณะบางอย่างที่ต้องทำให้ฉุกคิดแล้วว่ามันมีปัจจัยทางพันธุกรรมเช่นเขาอาจจะเป็นคนเดียวในครอบครัวแต่เขาเป็นอายุน้อยมากนะครับหรือว่าเขาเป็นซ้ำหลายรอบเช่นเขาเป็นมะเร็งเต้านมเป็นข้างซ้ายและอีก2 ปีถัดมาเป็นข้างขวาหรือว่าเป็นมะเร็งเต้านมแต่ว่าแทนที่จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับเกิดเป็นผู้ชายแต่เป็นมะเร็งเต้านมซึ่งเจอได้นะครับของเหล่านี้ครับไม่ต้องรอให้มีประวัติครอบครัวก็ได้นะครับเราก็ต้องคิดแล้วว่ามันเป็นเหตุปัจจัยบางอย่างที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับอันนี้ก็สามารถตรวจได้และคนไทยเจอเยอะนะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องซึ่งไม่น่าเป็นไปได้เนาะมะเร็งเต้านมเราก็เจอกันทั่วไปแต่ว่าข้อมูลคนไทยนะครับที่มีข้อบ่งชี้ในการตรวจไม่ว่าจะอายุน้อยมีประวัติครอบครัวหรือว่าเป็นมากกว่า1 ครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรวจ7เจอ1นะฮะหมายความว่าผู้หญิงไทยหรือว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยครับถ้ามีข้อบ่งชี้แม้แต่ข้อเดียวนะฮะตรวจ7 คนจะเจอ1 คนครับที่มีการกลายพันธุ์อยู่ครับถ้าเราตรวจก่อนเนิ่นๆเจอว่าเรามีความเสี่ยงตรงนี้มันป้องกันได้ไหมป้องกันได้ครับอย่างเช่นกรณีอย่างที่อาจารย์สุภกิจเล่าตัวอย่างให้ฟังกรณีแองเจลิน่าโจลี่นะครับแต่เขาก็ป้องกันแบบตัดออกเลยตัดใช่ครับใช่ครับอกหน้าอกแต่ว่าการรู้ก่อนไม่จำเป็นว่าต้องผ่าตัดเสมอนะครับเช่นบางคนเนี่ยทราบก่อนว่าตัวเองเนี่ยมียีนเสี่ยงสูงเขาอาจจะเลือกคัดกรองก็ได้นะครับเช่นอาจจะทำอัลตราซาวด์ทำแมมโมแกรมหรือบางคนอาจจะไปเลือกทำ MRI ก็ได้ถ้าเจอลักษณะที่ดูแล้วคุณหมอไม่สบายใจเราสามารถที่จะเลือกตรวจก่อนว่าตกลงเขาเป็นมะเร็งและเริ่มต้นหรือเปล่านะครับการไม่ผ่าตัดก็ได้นะครับก็เฝ้าระวังอย่างเดียวถ้าเฝ้าระวังแล้วเราเจอก่อนระยะเริ่มต้นเนี่ยการรักษาได้ผลดีมากแล้วก็โอกาสหายขาดสูงมากอยู่แล้วครับอาจารย์หมอสุภกิจครับการเข้าถึงแบบนี้ฮะการเข้าถึงการตรวจแบบนี้ครับมันมีค่าใช้จ่ายสูงใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ที่บอกโอ้โหถ้าค่าใช้จ่ายสูงนี่แต่ฉันก็อยากตรวจนะอยากคือเราต้องกลับมาอย่างที่อาจารย์วศักดิ์พูดนะครับว่าเราคงไม่ไปไล่ตรวจคนไทย60 กว่าล้านคนแล้วเพื่อจะมาหาข้อเท็จจริงอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะเป็นเรื่องๆไปผมเรียนอย่างนี้ครับว่าโดยระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของประเทศไทยเนี่ยก่อนที่เราจะให้สิ่งที่เราเป็นสิทธิประโยชน์คือหมายความว่าเข้าถึงได้ไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยนะเราต้องประเมินเรื่องความคุ้มค่าก่อนว่าได้กับเสียเนี่ยมันคุ้มค่าต่อการที่จะเอาทรัพยากรของประเทศที่มีจำกัดเนี่ยนะเอาไปเทให้ไหมสมมุติบางโรคเนี่ย100,000เจอคนเดียวนะแล้วก็จะต้องตรวจคนทั้งแสนเพื่อจะบอกว่าเองไม่เป็นแล้วก็หาคนมาได้คนเดียวอย่างเงี้ยความคุ้มค่าแบบนี้อาจจะยังไม่เพียงพอนะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยถ้าเราแนะนำก็อย่างที่ว่าถ้าท่านมีสตังค์ที่จะจ่ายค่าตรวจซึ่งถ้าค่าตรวจที่อยู่นอกโครงการจีโนมิกไทยแลนด์เนี่ยแพงกว่าในโครงการเราเยอะนะหลายเท่าดังนั้นถ้าท่านมีสตังค์แล้วอยากจะรู้เนี่ยนะครับท่านก็ไปตรวจก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีหลายสถานที่ที่ตรวจให้แต่ท่านต้องจ่ายตังค์นะครับไม่ฟรีแต่ถ้าท่านเข้าข่ายเมื่อไหร่อย่างเช่นมะเร็งเต้านมที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะเป็นญาติสายตรงเป็นอะไรทั้งหลายเป็นคนที่เคยเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยอันนี้เราตรวจให้ฟรีเลยแล้วก็ดูแลท่านครบไม่ว่าจะเป็นการป้องกันในการตรวจคัดกรองเร็วขึ้นอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งตอนนี้เท่าที่ผมทราบตัดนมก็อนุญาตออกรัฐก็ออกค่าใช้จ่ายให้นะถ้าคุณอยากจะตัดนมจริงๆเนี่ยนะแต่อันนี้มันคงต้องปรึกษาหารือกันเนาะเพราะว่าแองเจลิน่าเขาคงสตังค์เยอะเพราะฉะนั้นตัดนมไปก็ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้อย่างนี้ครับผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ในระยะยาวที่เราพูดเฟส 2เราทำ200,000เนี่ยเพราะเราเห็นว่ามันยังมีแอเรียบางอย่างที่เราอาจจะต้องทำเพิ่มเติม
นะครับยกตัวอย่างเช่นดักแด้กับผีเสื้อเนี่ยจริงๆรหัสพันธุกรรมเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่ทำไมผีเสื้อกับดักด้อยคนละเรื่องคนละราวแสดงว่ามันต้องมีอย่างอื่นนอกจากไอ้รหัสพันธุกรรมเนี่ยเนาะเราเรียกว่าเป็นมัลติโอมิกก็คือมีเรื่องอื่นๆที่มาอธิบายว่าเปลี่ยนจากดักแด้ไปเป็นผีเสื้อในขณะที่รหัสมันเหมือนเดิมเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างอันนี้เราก็จะศึกษาต่อเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับเพื่อเราจะได้อธิบายทุกเรื่องให้มันแล้วใจแล้วที่สำคัญนิดเดียวผมเติมคือว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาลงทุนเนาะ5 ปีเราลงทุนไป 2,000 กว่าล้านนะครับไม่ได้น้อยเนาะเพียงแต่ว่าทำไมเราต้องลงทุนไม่รอฝรั่งเขาทำไปที่เขาศึกษาไปแล้วเราค่อยก๊อปปี้ลอกเข้ามาต้องเรียนอย่างนี้ฮะไม่ได้ฮะเพราะว่าเผ่าพันธุ์ไม่เหมือนกันนั่นมะเร็งเต้านมผู้หญิงไทยที่ตำราฝรั่งบอก BRCA1 BRCA2 ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าของไทยก็มีเหมือนกัน แต่ไม่ได้มีเยอะมากพอเรายังมี ATM ที่ซึ่งถ้าเราไม่ตรวจแล้วเราไม่มีความรู้เรื่องนี้คนไทยจำนวนจะเสียโอกาสไปโดยสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นเผ่าพันธุ์เราก็ต้องมีข้อมูลของเรานะครับครับมีข้อมูลของเราดีที่สุดนะฮะเพราะใครกำข้อมูลไว้มากที่สุดนะจะเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับนอกเหนือจากเรื่องของมะเร็งเรื่องของหัวใจอะไรก็แล้วแต่มันมีอันนึงฮะโรคหายากแล้วก็เดี๋ยวผมจะลีดมาถึงไอ้รูมาตอยด์เนี่ยนะครับไม่รู้มันเป็นโรคหายากหรือเปล่าเห็นคนเป็นกันเยอะแต่ก็หาสาเหตุไม่ได้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขยายต่อกับอาจารย์วรศักดิ์นะครับรูมาตอยด์อาร์ไทรติสว่าเป็นยังไงนะครับว่าสามารถที่ทำตรวจได้หรือเปล่าข้อที่1ข้อที่2ครับใครที่สนใจนะเรื่องของจีนเรื่องของDNA ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีงานใหญ่ Genomics Thailand งานใหญ่เกิดขึ้นนะฮะพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามรายละเอียดครับ ชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะฉลองครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน I Herb You ชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You ชูการ์ฟรีด้วยนะน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เราไม่ยอมแพ้ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวห่านคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับกันต่อนะครับตกไปถึงในช่วงนี้ครับยังอยู่กันครบนะฮะอาจารย์หมอทั้ง3ท่านนะครับมาที่อาจารย์หมอวรศักดิ์อาจารย์หมอครับรูมาติซึมหรือรูมาตอยนะผมว่าเชื่อว่าคนไทยน่าจะเป็นกันเยอะนะฮะแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาบอกแบบนี้สามารถที่จะค้นหาได้ไหมว่าจากยีนมันสามารถบอกได้ไหมว่าเราเป็นอะไรกันแน่แล้วรักษาได้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมขออนุญาตพูดถึงแนวคิดคอนเซปต์กว้างๆก่อนนะครับ มันคือหนึ่งในโรคที่ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า undiagnosed disease การที่โรคหนึ่งยังวินิจฉัยไม่ได้ ส่วนหนึ่งเลยนะครับ ส่วนใหญ่เลยเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ถึง ผมขออนุญาตเทียบเคียงกับสมัยสัก100 กว่าปีที่แล้วครับ เป็นฝีถ้าคุณทินเป็นฝี แล้วมีคนบอกว่าเอ้ยคุณทินฝีเนี่ยน่าจะเกิดจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ตามองไม่เห็น ถ้าสมัยนั้นยังไม่มีกล้องจุลทรรศน์คุณทินคิดยังไงกับหมอคนนี้ บ้าแล้วมีที่ไหนไอ้เชื้อโรคอะไรมีคือเพราะเรายังไม่มีเทคโนโลยีใช่ไหมครับเราไม่เห็นเราก็ไม่รู้นะครับแต่พอมีกล้องจุลทรรศน์ปั๊บเนี่ยครับใครๆในโลกตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าอ๋อฝีเราเนี่ยก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียไงเนี่ยนะครับตอนนี้ครับเรามีเทคโนโลยีที่มองได้ลึกลงไปกว่าการเห็นแบคทีเรียหรือเชื้อโรคแล้วเราเห็นสารพันธุกรรมของตัวเราแล้วครับเราหาลำดับของสารพันธุกรรมได้มันพูดง่ายๆว่าการแพทย์ณวันนี้มีเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังมากซึ่งมีมาไม่นานไม่กี่ปีนี่เองนะครับที่ทำให้เราหาลำดับสารพันธุกรรมได้แล้วโรคที่เมื่อก่อนเราวินิจฉัยไม่ได้เราจะวินิจฉัยได้มากขึ้นมากครับที่อาจารย์สุภกิจกล่าวไปจิมิกไทยแลนด์เนี่ยนะครับใน5 ปีแรกเนี่ยเราวินิจฉัยผู้ป่วยที่เดิมไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรวินิจฉัยไม่ได้มากขึ้น1 ใน 3เลยนะครับ3 คนที่เดิมวินิจฉัยไม่ได้การที่วินิจฉัยไม่ได้ครับแพทย์ก็จะบอกว่าเป็นโรคตามอาการครับเช่นบอกว่าโรคลมชักเป็นโรคเหรอครับมันเป็นอาการใช่ไหมครับแต่หมอไม่รู้มันเป็นจากอะไรก็ไม่รู้บอกเป็นโรคลมชักโรคปวดท้องโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อาร์ไทติสแปลว่าอะไรครับแปลว่าข้ออักเสบก็ใครๆก็รู้ครับถ้าแปลเป็นไทยคุณเป็นโรคข้ออักเสบนะคือเราก็รู้ว่าเราเป็นข้ออักเสบแต่หมอไม่รู้จะพูดภาษาไทยมันก็ดูคนไข้ก็รู้นี่ใช่ไหมก็ใช้ชื่อที่มันฟังไม่รู้เรื่องไปเป็นอาร์ไทติสแล้วกันจริงๆมันก็คือข้ออักเสบถ้าแปลเป็นไทยนะครับของผมเป็น palindromic rheumatism คราวนี้ผมว่าโรคกลุ่มนี้แหละครับที่เทคโนโลยีนี้จะมีโอกาสทำให้ทราบลงไปถึงสาเหตุนะครับแล้วการดูแลรักษาจะตรงเหตุขึ้นนั่นแหละครับมันสรุปว่าโรคที่เดิมวินิจฉัยไม่ได้จนถึงปัจจุบันนะครับจะมีโรคจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่เราจะวินิจฉัยได้ แต่คราวนี้ครับการที่เราวินิจฉัยไม่ได้นะครับมันก็จะหลากหลายมากเช่นผมว่าอย่างข้ออักเสบเนี่ยครับปวดท้องอย่างเงี้ยมันจะมีสาเหตุหลายร้อยอย่างครับจริงๆแล้วมันมีโรคมากมายที่ทำให้เกิดอาการแบบเดียวกันได้นะครับคราวนี้เราจะแยกโรคได้ลึกลงไปเรื่อยๆโรคลมชักเนี่ยครับมีจีนที่ทำให้เกิดอาการลมชักเนี่ยนะครับเป็นพันจีนครับมันต่อไปเนี่ยเราจะไม่ได้เรียกว่าโรคลมชักแล้วเราจะเรียกว่าโรคที่เกิดจากการกลายพันธุ์ในจีน SATB1 แล้วทำให้เกิดลมชักโรคที่เกิดจากการกลายพันธุ์ใน SATB2 แล้วเกิดลมชักอะไรเงี้ยครับมันเป็นอาการอาร์ไทติสก็เช่นกันครับมันเป็นอาการถ้าหมอยังวินิจฉัยไม่ได้มีโอกาสครับที่จะเกิดจากพันธุกรรมต้องมาตรวจดูครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแสดงว่าโรคหายากเขาเรียกว่าอะไรนะโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้มันจะเข้าข่ายนี้ที่อาจารย์หมอบอกมันจะค่อยๆแล้วถ้ากลับไปคอนเซปต์เดิมนะครับผลลัพธ์ของสุขภาพเราเกิดจาก2 อย่างปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในถ้าไม่ใช่ปัจจัยภายนอกคุณทินคิดว่าเกิดจากอะไรครับมันข้างในใช่ไหมครับถ้าไม่ใช่ปัจจัยภายนอกเราไม่ได้ทำอะไรประหลาดเราไม่ได้ไปกินสารพิษเราไม่ได้อยู่ในใกล้โรงงานถ้าไม่ใช่ปัจจัยภายนอกคุณทินคิดว่าอาการของเราเกิดจากอะไรก็ต้องเกิดจากปัจจัยภายในต้องมีส่วนแน่เลยนั่นแหละครับเทคโนโลยีมันมาแล้วดังนั้นเรามีโอกาสที่จะเจอสาเหตุแล้วครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเราจะเจอทุกคนนะครับแต่เรามีโอกาสแล้วเพราะเรามีเทคโนโลยีแล้วนะวันนี้เรามีความหวังมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมในการใช้ชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอาจารย์หมอมานพเดี๋ยวผมจะถามเรื่องของมะเร็งแน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้คุณผู้ชมสแกน QR Code ของเราก่อนไปที่ออนไลน์ของเรานะฮะเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์แต่ตอนนี้ก่อนที่จะไปฮะคือ Genomics Thailand กำลังจะมีงานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องนี้ผมจริงๆเชิญชวนเลยนะฮะไปฮะงานจะเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ไงครับอาจารย์ครับก็วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ถึงนี้เลยครับ25-26นะครับที่เซ็นทรัลนะครับงานนี้เนี่ยเราออกแบบมาเพื่อเอาใจขาโจโดยเฉพาะนะครับขาโจนะคือหมายความว่าเราคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเข้าอกเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายแต่จริงๆประชาชนทั่วไปก็เข้าไปได้นะครับเพียงว่าคอนเซปต์ของงานเนี่ยเราจะออกแบบให้มีเล่นเกมมีคอสเพย์มีอะไรสนุกสนานเป็นเรียก edutainment คือว่าไม่ใช่หน้าเบื่อไปนั่งฟังอาจารย์หมอบรรยายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราจะทำอย่างนี้นะครับใน2 วันเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีโอกาสจะพาญาติพี่น้องหรือตัวเองเข้าไปทำความเข้าใจและบางเรื่องอย่างที่คุณทินว่าอาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยเนี่ยพอได้ความรู้นี้กลับไปบ้านเฮ้ย
ปีที่แล้วเราจัดไปทีแล้วที่แฟชั่นไอแลนด์เราให้คำปรึกษาด้วยนะ บางคนยกขบวนมาปรึกษาว่าเอ้ยเนี่ยมีลูกคนถัดไปเป็นอย่างนี้อะไรจะต้องทำยังไงกลัวระวังจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ อันเนี้ยคือจะได้ประโยชน์ได้โดยตรงเลย เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหม25-26 เมษายนคุณผู้ชมครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นจีนะครับ 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเข้าชมฟรีฮะไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นพวกเราชาว Gen Z ไปกันเยอะๆนะครับผม Gen Z หรือเปล่าเนี่ยผมน่าจะใช่ Gen X นะคุณผู้ชมไปต่อกันในออนไลน์เดี๋ยวมีคำถามอีกมากมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับขอบคุณอาจารย์หมอทั้ง3ท่านก่อนนะฮะทางทีวีนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่ง รุม ที่ มาไต้ อันนี้เขาแซวเราใช่ไหมคุยแล้วครับนั่นหมายความว่าการตรวจ DNA แบบนี้นะอาจารย์หมอทั้ง3ท่านไอ้โรคที่เราอาจจะไม่รู้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราจะค่อยๆเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไปหาจุดที่วันหนึ่งเราจะรู้ละโอเคเองเป็นอย่างนี้เพราะโรคนี้เองเป็นอย่างนี้เพราะความผิดปกติ เพราะความผิดแบบนี้ครับก็อย่างนี้เรามองภาพใหญ่ครับถ้าไม่ใช่ปัจจัยภายนอกมันเกิดจากอะไรครับก็ต้องปัจจัยภายในปัจจัยภายในคืออะไรครับพันธุกรรมนะครับมีส่วนไม่น้อยเลยอันนี้ดีเพราะว่ามีคนที่บ้านตอนนี้คนหนึ่งทำไมคนที่บ้านผมเป็นเยอะนะหลายโรคแต่ว่าเป็นทุกบ้านครับพี่ที่ขับรถให้ขับรถกับผมมานานเนี่ยเขาถ่ายเยอะมากถ่ายแล้วตอนแรกก็กังวลถ่ายทีหนึ่ง3-4 วันอาเจียนออกมาด้วยแล้วก็ไปหาหมอเขาบอกก็ไม่ออกก็ไม่รู้อะไรก็ปกติดีนู่นนี่นั่นแล้วสักพักก็หายไปประมาณ3-4 วันแล้วก็เป็นอีกวนอยู่อย่างเงี้ยเป็นเดือนโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้ใช่เป็นเดือนหน่อยกังวลส่องกล้องหมอบอกจะส่องมันก็ไม่ได้มีอะไรบ่งชี้ที่ทำให้เห็นว่าจะมีปัญหาทั้งเรื่องของลำไส้เพราะผมเองคือคุณปู่ผมเป็นมะเร็งลำไส้เพราะฉะนั้นเนี่ยของผมเนี่ยพอไปส่องกล้องแล้วก็ไปเจอพวก polyps ต่างๆต้องไหมครับอันนั้นเราก็เลย follow up ทุก3 ปี 5 ปีเนาะอาจารย์หมอเนาะไปเราก็ไปถ่ายนั่นคือเราเป็นแต่เขาไม่เคยมีบ้านเขาไม่เคยมีประวัติปรากฏว่าเขาก็ไปส่องกล้องมาล่าสุดปรากฏส่องมาใส่ไม่มีอะไรครับเป็นฟังชั่นอลเบาแต่พอไม่มีอะไรเสร็จปุ๊บมาเสร็จออกมาเป็นอีกก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเบาขึ้นความหมายคือความนอยของเขาจะน้อยลงแต่ก็ยังมีบ้างไอ้แบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโรคหายากที่จะใช้ DNA มาตรวจเป็นโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์หมอใช่ครับแล้วอันนี้คือต้องเรียนว่าอาการแบบนี้นะครับมันเกิดได้จากหลายสาเหตุหลายสาเหตุเลยครับเราวินิจฉัยได้จากการตรวจยีนครับ inflammatory bowel disease แล้วมีวิธีการรักษาด้วยครับประเด็นคือเขาทราบหรือเปล่าว่ารวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ด้วยครับว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันมาถึงแล้วนะผมไม่ทราบสมัยผมเป็นนักเรียนแพทย์เทคโนโลยีนี้ไม่มีครับมันถ้าเราก็ต้องขยายให้องค์ความรู้เนี่ยครับแพร่ออกไปผมถึงบอกว่าวันนี้ถกไม่เถียงจะเป็นประโยชน์กับสังคมมากๆเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับนับมา5 4 3 2กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์หมอทั้ง3ท่านนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์นะครับรวมถึงหัวหน้าศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรนะครับและรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์ขออภัยครับโชติเลอศักดิ์นะฮะอาจารย์หมอทั้ง3ท่านยังอยู่กับเราพูดคุยกันเรื่องของ DNA เรื่องของจีนนะฮะคุณผู้ชมประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ใช้จ่ายในงบประมาณของการดูแลรักษาประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นแสนล้านบาทต่อปีและบางครั้งการวินิจฉัยโรคมันก็วินิจฉัยไม่ถูกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ก็เสียค่าใช้จ่ายในการให้ยาค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเราสามารถที่จะตรวจหาต้นตอได้จริงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันก็รักษาได้ถูกคนไข้ก็ทรมานน้อยลงถูกต้องไหมครับค่าใช้จ่ายก็งบประมาณก็น้อยลง
เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเราเป็นหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้1 ใน 2 ประเทศเท่านั้นฮะอาจารย์หมอถูกต้องไหมฮะที่เราทำเรื่องเก็บเรื่องของการไปตรวจ DNA ใช่ไหมครับแล้วก็เอามาอยู่ในคลังข้อมูล ซึ่งอาจารย์หมอสุภกิจบอกว่าเราทำมาแล้วสำหรับ50,000 คนถูกต้องไหมฮะ50,000 คนในเฟสแรกซึ่งใช้งบประมาณไปประมาณ 2,000 ล้านแต่ถามว่า 2,000 ล้านคุณจะโอ้โหเยอะจังแต่ถ้าสำหรับสาธารณสุขของไทยผมถือว่าเป็นงบประมาณที่น้อยมากนะครับคุ้มค่าอย่าใช้ว่าน้อยมากเลยเดี๋ยวจะหาว่าไอ้ทินรวยขนาดนั้นเลยเหรอน้อยมากไม่ใช่แต่กำลังจะบอกคุ้มค่าเพราะอะไรฮะมันจะช่วยชีวิตคุณผู้ชมช่วยชีวิตประชาชนการแพทย์ไทยผมถือว่าสำหรับผมนะผมถือว่าต้นของโลกนะฮะ number one ผมพูดได้ เพราะจริงๆอยู่กับคุณหมอหลายๆคนเหมือนกันแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยสนทนาธรรม กับอาจารย์หมอหลายต่อหลายท่านเป็นเวลา10-20 ปีแล้วมั้งฮะนะฮะหลายท่านอาจจะไม่ทราบผมเคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยไม่ได้เป็นหมอแต่ไปช่วยเรื่องของการบริหารนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีก1 ครั้งที่อาจารย์หมอทั้ง3ท่านมาพูดคุยตรงนี้เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมถ้าว่างเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าสะดวกจริงๆอยากจะให้ไปลองดูนะเพราะไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นนะฮะ Genomics Thailand นะครับที่จะเกิดขึ้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะและถ้าดูจากโปสเตอร์นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาใจ Gen Z นะฮะ Gen X อย่างผมหรือแม้แต่ไม่รู้อาจารย์ทั้ง3ท่านน่าจะยัง Gen X อยู่นะฮะ ไม่น่าจะเป็น Baby Boomer นะ Gen X อยู่เนี่ยดูแล้วก็แบบนั่นโอ้โหนี่เอาใจวัยนี่ก็เอาใจวัยคนที่ผมเชื่อว่าในยุคนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพเด็กรุ่นใหม่นะอาจารย์หมอใช่จริงเขาจะใส่ใจเราอะไรนะคุณทีมงานหมอตังอยู่ไปงานนี้ด้วยเหรอหมอตังไปงานนี้ด้วยเหรอครับเอาละก็โฆษณาเลยไหนไหมว่าจริงๆมีหมอหลายท่านเช่นหมอเอลเนาะซึ่งใครติดตามอยู่หมอตังเนาะแล้วก็คุณฝนเนาะก็วินานี้คือเราก็เอาคนที่ถ้าเป็นแฟนคลับนะก็จะได้ไปเจอตัวเป็นตัวจริงเนาะแล้วก็มีคำถามอะไรคนเหล่านี้เขาจะอธิบายให้ฟังในระบบที่มันง่ายๆที่จริงอย่างนี้ครับเราไม่ได้ห้ามเจนไหนก็มาได้เนาะแต่คิดว่าเจนซีเนี่ยจะได้กลับไปเอาความรู้พวกนี้อาจจะกลับไปถึงพ่อแม่พี่น้องอะไรทั้งหลายเนาะก็อันนี้จะถือว่าเป็นประโยชน์แบบยิงปืนนัดเดียวได้กระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวเนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีเนาะแล้วอย่างที่ว่าฟรีนะครับแล้วท่านไปเที่ยวห้างอยู่แล้วหรืออะไรอยู่แล้วก็แวะไปดูงานของเรานิดหนึ่งนะครับจะได้ความรู้ครับมันอยู่ที่ช่วงวัยนะถ้าสมมติแต่ก่อนตอนผมวัยรุ่นอย่างน้องเจนซีเนี่ยเราก็จะไม่ได้คิดถึงเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของอะไรเรามากมายหรอกแต่พอเราโตขึ้นเราจะคิดว่าพอผ่านวัยสัก20 30 40 50มันจะเริ่มคิดแล้วเฮ้ยสุขภาพเรามาอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นแนะนำให้ลองไปดูนะครับผมขออนุญาตสนทนาธรรมต่อเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์นะครับมะเร็งอาจารย์ต้องย้ำตรงนี้ก่อนนะครับคือมะเร็งมันมีหลากหลายเยอะมากเลยใช่ไหมครับใช่ครับบนโลกใบนี้มันมีมะเร็งกี่ประเภทฮะโอ้จริงๆก็ตามอวัยวะศีรษะจดเท้าเลยครับก็หลายเป็นได้ทุกส่วนเป็นได้ทุกส่วนใช่ครับการที่เป็นได้ทุกส่วนขนาดนี้นั่นหมายความว่าข้อมูลที่จะต้องเก็บเนี่ยมันจะต้องเยอะมากเลยถูกต้องไหมอาจารย์ก็จะใช่ครับมันก็จะมีความหลากหลายเราถือว่ามีความหลากหลายละกันเพราะว่าเราเชื่อว่าเวลาเราพูดคำว่ามะเร็งออกมาเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่โรคเดียวแต่ละอวัยวะเนี่ยมันคือแต่ละโรคเลยนะฮะแล้วก็แต่ละอวัยวะอย่างเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้เนี่ยครับมันมีเหตุปัจจัยต่างกันนะครับปัจจัยทางพันธุกรรมหรือว่าทาง DNA ก็มีน้ำหนักต่างกันด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจของพวกนี้ครับจะทำให้เราสามารถจะใช้ในการวินิจฉัยเอาความรู้พวกนี้มาวินิจฉัยหรือแม้กระทั่งเรื่องวิธีการรักษาได้ครับในปัจจุบันอาจารย์หมอบางมะเร็งบางประเภทที่เวลาเราพูดถึงเนี่ยพอเป็นปุ๊บเนี่ยหลายคนจะบอกเลยว่าอ๋อแบบนี้อยู่ไม่นานครับแต่มะเร็งบางประเภทที่เราเข้าใจดีว่าเฮ้ยรักษาได้แล้วหายได้ครับหนึ่งในมะเร็งที่เขาบอกว่าเป็นแล้วเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยยังไงก็ไม่รอดก็คือมะเร็งตับจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่ามะเร็งชนิดใดก็ตามนะครับจริงๆแล้วถ้ามะเร็งแทบทุกชนิดนะครับถ้าเราวินิจฉัยได้ในเริ่มต้นเนี่ยผลการรักษาดีมากโอกาสหายขาดสูงนะครับมะเร็งตับเองอาจจะเป็นมะเร็งซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีวิธีในการที่จะคัดกรองคนไข้ส่วนใหญ่แต่กว่าจะรู้ก็เป็นระยะลุกลามเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลการรักษาไม่ดีหรือแม้กระทั่งในบ้านเราเองเนี่ยปัจจัยที่เราเห็นชัดเจนเลยแล้วก็น่าจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตก็คือมะเร็งปอด
เพราะมะเร็งปอดเนี่ยผมเชื่อว่าในไม่ช้าเนาะน่าจะแซงมะเร็งตับแน่นอนในประเทศไทยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งปอดนี่นะฮะใช่ครับใช่ครับ อย่าบอกนะมาจาก PM 2.5 ที่เขาแก้ไม่ได้สักทีเนี่ยทางภาคเหนือส่วนหนึ่งเนี่ยครับเราเชื่อว่าน่าจะเกิดจากมลพิษในอากาศนี่แหละครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่มีประวัติสูบบุหรี่นะครับเพราะว่าสัดส่วนของคนที่สูบบุหรี่ในประชากรลดลงเยอะนะครับโดยคนรุ่นใหม่เองเราก็รู้พิษภัยบุหรี่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรุ่นใหม่สูบบุหรี่น้อยลงมากอ๋อเขาไม่ได้สูบบุหรี่แบบนั้นแล้วอาจารย์จริงๆเขาไปสูบแบบอื่นแล้วเป็นพอตอะไรพวกนี้ถ้าเป็นพอตก็มันเพิ่งเข้ามาแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโดยรวมก็ยังมีคนสูบบุหรี่สัดส่วนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่ในอนาคตเนี่ยของบ้านเราจะกลายเป็นมะเร็งปอดในคนที่ไม่สูบบุหรี่ซึ่งสัมพันธ์กับมลพิษในอากาศสูงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยด้านหนึ่งมันมีด้านไม่ดีมันก็มีด้านดีก็คือเรารู้ว่าคนไข้กลุ่มนี้ครับจริงๆแล้วโดยเฉพาะในคนไทยมียีนกลายพันธุ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเจอบ่อยยีนกลายพันธุ์ใช่ครับที่ทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยครับและยีนนี้ครับเราสามารถที่จะตรวจได้และใครตรวจเจอยีนนี้นะครับปัจจุบันมียามุ่งเป้านะครับแล้วก็ได้ผลดีด้วยครับกลายเป็นว่าคนผู้ชมบางท่านบอกเอาเราเฮ้ยเราต้องไปตรวจหมายถึงว่าโอเคเอางี้แนะนำงี้ไม่รู้อาจารย์หมอทั้ง3ท่านเสริมได้นะครับคุณผู้ชมรายการอยู่ณตอนนี้ถ้าฟังมาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีคำถามคล้ายๆผมแหละถ้าอย่างนี้เราไปตรวจดีไหมไปตรวจก่อนเลยครับมันควรต้องทำตัวยังไงฮะครับจริงๆโดยเทคโนโลยีอย่างที่ท่านอาจารย์สุภกิจหรือว่าอาจารย์จรศักดิ์พูดบอกว่าถ้าถามว่าตรวจได้ไหมตรวจได้เสมอครับจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเราสามารถตรวจได้ในประเทศไทยด้วยซ้ำไปไม่จำเป็นต้องส่งไปต่างประเทศแต่ว่าการตรวจเนี้ยมันก็แต่ละคนก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะแบกรับค่าใช้จ่ายถ้าเกิดเขาไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะครับการตรวจเนี้ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างกับการตรวจเลือดทั่วไปนะครับก็คือเจาะเลือดเท่านั้นเองครับง่ายแค่นั้นเลยเหรอใช่ครับแล้วต้อง specify ไหมต้องบอกไหมครับว่าโอเคให้ไปตรวจ1 2 3 4หรือว่าแค่รอเลือดไปหลอดเดียวแล้วบอกช่วยตรวจยีนให้ผมหน่อยอย่างนี้แหละมันเป็นยังไงฮะขั้นตอนเป็นไงเราก็ต้องถอดรหัสพันธุกรรมจากสิ่งซึ่งเราได้รับสิ่งส่งตรวจมาใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็เป็นเลือดนะครับ DNA เราเนี่ยอยู่ในเม็ดเลือดขาวครับเราก็เจาะเลือดมาแล้วก็ในห้องปฏิบัติการในห้องแลบเองก็จะมีการสกัดเอาเฉพาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็สกัด DNA จากเม็ดเลือดขาวหลังจากนั้นเนี่ยการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยก็ขึ้นกับว่าเราจะมองหาอะไรนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์สุภกิจพูดว่าคนเราเนี่ยมีรหัสพันธุกรรมต้อง 3,000 ล้านรหัสนะทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะดูทั้งหมดมันจะใช้เวลานานมากแล้วมีค่าใช้จ่ายสูงมากเลยแต่ถ้าเราต้องการจะดูเฉพาะเรื่องที่เราสนใจเนี่ยเช่นโอเคบ้านใช้จะถูกลงบ้านผมมีประวัติมะเร็งตั้งแต่มะเร็งลำไส้มะเร็งถุงน้ำดีอะไรพวกนี้ก็บอกว่ามะเร็งเราดูยีนมะเร็งอย่างเดียวได้ยีนมะเร็งอย่างเดียวใช่ก็แสดงว่าพอยีนมะเร็งอย่างนี้คือมันจะครอบคลุมมะเร็งเราก็จะครอบคลุมยีนที่จะเกี่ยวข้องกับมะเร็งที่เราเจอบ่อยๆทั้งหมดได้เลยครับเอาละเริ่มเข้าทางแล้วอันนี้คือออกค่าใช้จ่ายเองถูกต้องไหมครับถ้าเกิดสบายดีนะครับอันนี้อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยแล้วเช่นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยแล้วมีข้อบ่งชี้อย่างที่ท่านอาจารย์สุภกิจพูดปัจจุบันเนี่ยสิทธิ์เบิกจ่ายเนี่ยสามารถที่จะเบิกได้นะครับในบางชนิดเช่นมะเร็งเต้านมเป็นต้นครับสามารถที่จะตรวจได้ฟรีอาจารย์เสริมหน่อยไหมฮะในประเด็นนี้คือให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลก็คืออย่างนี้ครับตอนนี้อย่างที่บอกว่าเวลาเรามีองค์ความรู้มากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จะไปบอกให้คนไทยตรวจฟรีเนี่ยเราต้องมั่นใจว่ามันคุ้มค่ากับเงินน้อยๆที่เรามีก่อนประเทศมันเป็นเงินประเทศเนาะภาษีของทุกคนถ้าเราบอกทุกคนแห่ไปตรวจใครก็มาตรวจได้อย่างนี้คุณทิมต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่าเรามีวิธีว่าหลักการที่เป็นที่ยอมรับว่าเราตรวจแล้วประเมินความคุ้มค่าอันนี้อย่างเช่นกำลังจะออกมาเช่นมะเร็งลำไส้ของอาจารย์มนพเนี่ยประเมินแล้วคุ้มค่าถ้าใครมีปัจจัยเหล่านี้มาตรวจมะเร็งแล้วพบและรักษาก่อนเนี่ยประเทศได้ประโยชน์อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราคงไม่ตรวจทั่วไปแล้วอย่างที่เรียนคุณทินว่าวันนี้โลกใบนี้ทั้งใบกำลังช่วยกันทำข้อมูลพวกนี้คุณทินเจาะเลือดวันนี้ยังไม่ต้องวิเคราะห์ก็ได้ 3,000 ล้านเนี่ยนะเอามาวิเคราะห์วันหลังก็ได้แต่ว่ารหัสคุณทินจะไม่เปลี่ยนจนกระทั่งจะเสียชีวิตไปเนี่ยนะก็จะเยอะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราถอยมาที่ว่าเดี๋ยวอาจารย์วศักดิ์อาจจะให้ข้อมูลเราเลยคิดว่าเราตรวจตั้งแต่ทารกแรกเกิดเลยดีไหมตรวจเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วมันใช้ประโยชน์ไปจนชั่วชีวิตเขาเนี่ยนะถ้ามีองค์ความรู้ใหม่เมื่อไหร่เราก็กลับลงไปวิเคราะห์อย่างนี้เป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องซึ่งเราคงต้องทำกันต่อไปเพื่อจะหาเรื่ององค์ความรู้อย่างนี้ครับอาจารย์วศักดิ์จะเสริมในประเด็นที่
อาจารย์สุภกิจพูดหน่อยนะฮะ ครับงั้น เรื่องของการตรวจตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ โอเคมันอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็น 2 ท่อนเนาะท่อนแรกใจความที่อยากจะสื่อคือว่าเทคโนโลยีที่เรากำลังใช้ในวันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ และทรงพลังมาก ครับ ออกมาประมาณสัก 7 ปีที่ผ่านมานี่เองที่เราใช้เทคโนโลยีณวันนี้อยู่นะครับมันแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ทำมายากมากนะครับมนุษย์เนี่ยท้าทายตัวเองอยู่เสมอ อะไรที่เรามีโอกาสจะทำได้เราทำอยู่แล้ว คุณชินคิดว่าไปดวงจันทร์ยากไหม แต่ก่อนเคยไปคิดอะ ยากมากถูกไหมเราต้องต้องสามารถที่จะต้านแรงดึงดูดของโลกไปได้เนาะแต่มนุษย์อะเหยียบดวงจันทร์ได้ตั้งแต่ปี 2512 ครับ ประมาณ 57 ปีที่แล้ว ครับ 57 ปีนะ แต่เทคโนโลยีเนี้ยออกมา 7 ปี แปลว่ามันยากกว่าการไปเหยียบดวงจันทร์อีกนะ แต่พอมันออกมาแล้วมันทรงพลังแบบนี้นะครับ มันก็มีทั้ง 2 ด้านเนาะ มีด้านที่ถ้าเอาไปใช้ดีมันก็ดีมากเลย ถ้าเอาไปใช้ไม่ถูกมันก็มีโอกาสจะสร้างผลเสียได้เยอะเหมือนกัน มันอันเนี้ยเป็นใจความหนึ่งครับที่เราอยากจะสื่อกับประชาชน ให้ทราบว่ามันทำอะไรได้ เพราะไม่มีเทคโนโลยีอะไรหรอกครับที่มีแต่ข้อดี มันต้องมีคนที่พยายามเอาไปใช้ในข้อเสียด้วย สร้างปืนมาปืนก็มีประโยชน์แต่มันก็ฆ่าคนได้ มีดมาก็มีประโยชน์แต่ก็ฆ่าคนได้เช่นกัน เทคโนโลยีทุกอย่างนะครับออกมามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารกับประชาชนครับว่ามันทำอะไรได้ แล้วแต่ละคนพอมีอาวุธมีปัญญาปุ๊บก็จะสามารถบอกได้ว่าอันนี้มันจริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็มีหลายๆบริษัทครับที่เอามันไปใช้ในทางที่ไม่ถูก แล้วหลอกเงินของประชาชน แล้วเราไม่สามารถที่จะบอกได้ทุกอย่างครับเพราะมันออกมาบ่อยมากมันแต่ละคนต้องติดอาวุธติดปัญญาให้ตัวเองครับว่าอะไรที่มันจริงอะไรที่มันไม่จริงนะครับอันนั้นข้อที่1ครับมันเป็นเทคโนโลยีที่ทรงพลังมากมันเพิ่งออกมาแปลว่ามันยากกว่าการที่เรามองเห็นเชื้อโรคยากกว่าการที่เรามองเห็นกระดูกคุณทิมคิดดูนะมีคนบอกว่าผมสามารถเห็นกระดูกคุณได้โดยที่ไม่ต้องผ่าเข้าไปยากไหมยากขนาดนี้แต่มันออกมา100 กว่าปีแล้วนะเอ็กซเรย์เนี่ยไอ้นี่7 ปีเองยากกว่านั้นอีกคราวนี้พอมันออกมาปุ๊บ7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เอามันมาใช้กับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ที่สุดก่อนได้แก่เอามาวินิจฉัยโรคที่วินิจฉัยไม่ได้เราก็วินิจฉัยไปได้ไอ้ที่ทำมาโรคที่เราวินิจฉัยไม่ได้ตอนนี้เราวินิจฉัยไป1,000 กว่าคนนะครับเราวินิจฉัยไปได้300 กว่าคนแล้วก็คือ1 ใน 3แล้วนะครับแล้วเราก็พยายามจะทำให้ตัวเลขตัวนี้มากขึ้นเรื่อยๆมันตอนนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่เราเอามาวินิจฉัยโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้แล้วก็นำมาซึ่งการรักษาที่ตรงเหตุเสร็จแล้วท่อนต่อไปแล้วทำไมเราต้องรอให้เขาเป็นผู้ป่วยด้วยล่ะในเมื่อพันธุกรรมของเราเหมือนเดิมตั้งแต่ก่อนเราเกิดจนกระทั่งวันนี้จนกระทั่งหลังเราตายดังนั้นถ้าเรารู้ก่อนที่เขาจะมีอาการตั้งแต่แรกทำให้เขาไม่ต้องมีอาการไม่ต้องเป็นผู้ป่วยได้ไหมทำให้เขาแข็งแรงดีเปลี่ยนจากวินิจฉัยแล้วรักษามาเป็นคัดกรองแล้วป้องกันอีกทีนะครับจากการที่ต้องรอให้เขามีอาการแล้วมาวินิจฉัยแล้วรักษาเป็นคัดกรองแล้วป้องกันไม่ให้เขามีอาการตั้งแต่แรกมันตอนนี้เราเริ่มมีโครงการที่ตรวจทารกแรกเกิดเลยนะครับกลางมาเหมือนมีไพ่นะครับน้องคนนี้ไพ่ 3,000 ล้านใบมีใบอะไรบ้างมี2 ดอกจิกมีโพดำมีโน่นนี่นั่นปอก8ปอก9ทันทีนะน้องอีกคนนึง3,000 ล้านใบเขามีอะไรแต่ละคนมีความเสี่ยงไม่เหมือนกันคนนี้นะต่อไปถ้าจะไปเสริมจมูกอย่าใช้ยาดมแบบนี้นะมีโอกาสที่จะไข้สูงแล้วเสียชีวิตคนโน้นเหรออย่าใช้ยานี้ใช้แล้วจะแพ้ผิวลอกเสียชีวิตอย่างเงี้ยคนนี้เหรอเดี๋ยวจะมีโอกาสเป็นเบาหวานชนิดโน้นนี้นั้นคนนี้ไขมันจะสูงแล้วจะหลอดเลือดอุดตันควรจะไปมีชีวิตแบบนี้แบบนั้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ยังเป็นโครงการอยู่นะครับเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายยังสูงมากมันตอนนี้เราต้องหาข้อมูลก่อนว่ามันมีประโยชน์แค่ไหนแล้วสักวันหนึ่งครับมันจะเข้าสู่ระบบสาธารณสุขมันตอนนี้เทคโนโลยีมันทำได้นะครับเรากำลังหาข้อมูลเพิ่มอันที่ทำไปแล้ว7 ปีเนี่ยอะไรที่มีประโยชน์ไปแล้วมันเข้าสู่สาธารณสุขไปแล้วถูกครับนะครับอะไรที่ยังเป็นการวิจัยอยู่ก็ดำเนินการอยู่อย่างเข้มข้นแล้วประเทศไทยจะเป็นประเทศหนึ่งครับที่สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ให้เป็นประโยชน์กับระบบสาธารณสุขและสุขภาพคนไทยได้เป็นประเทศแรกๆในโลกครับคุณดินผมเติมประเด็นที่อาจารย์หมอวรศักดิ์พูดเรื่องว่ามันมีบวกมันก็มีลบเนาะวันนี้เราถึงจริงๆอยากออกอากาศเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเนาะก็มีคนเอาไปใช้เช่นตรวจพรสวรรค์ลูก
อย่างเงี้ยไปเสียเงิน 2-3 หมื่นเพื่อจะตรวจว่าให้คุณควรจะส่งลูกคุณไปเป็นนักกีฬาไปเป็น นักดนตรี ยังไม่จริง อะไรเงี้ย ไม่จริงยังไม่จริงนะผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจนะอย่าไปหลงเชื่ออะไรเงี้ยเอาสถิติบางอย่างที่มันมีความสำคัญกันเล็กๆน้อยๆเอามาสรุปว่ามันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เราห่วงอะไรว่าถ้าไปเชื่อตามนั้นเนี่ยนอกจากเสียตังค์แล้วเนาะลูกอาจจะเสียโอกาสนะเพราะว่าไปเชื่อข้อมูลผมยกตัวอย่างง่ายๆสถาบันของเยอรมัน Max Planck Institute เขาเอาเส้นผมของบีโธเฟนที่ตายไป200 ปีแล้วเนี่ยนะเอามาตรวจ DNA ปรากฏว่าบีโธเฟนที่เรารู้จักกันเนี่ยไม่มีถ้าดูตาม DNA เนี่ยนะไม่มีขีดความสามารถด้านดนตรีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเรายังรอกันว่าถ้าพ่อแม่บีโธเฟนเชื่ออย่างนี้แล้วไม่ส่งเสริมให้บีโธเฟนทำเรื่องดนตรีเราจะไม่มีกวีคีตากวีเอกของโลกอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าต้องระมัดระวังรวมถึงมุมอื่นๆ ที่เราเรียกว่า ELSI คือ ethical legal แล้วก็ social implication ก็คือว่าผลกระทบด้านลบที่อาจจะเกิดสังคม ซึ่งใน Genomic Phase 2 เราจะทำเรื่องนี้ยกตัวอย่างง่ายๆบริษัทประกันบอกคุณทินจะมาประกันกับผมไปตรวจยีนมะเร็งมาก่อนถ้ามียีนมะเร็งผมไม่รับประกันใช่ไหมอย่างนี้ยุ่งใช่ไหมยุ่ง งานเข้าเลยอย่างนั้นเพราะฉะนั้นหรือว่ายกตัวอย่างให้ชัดเลยผมเป็นเศรษฐีหมื่นล้านมีลูกสาวสวยอยู่คนเดียวใครจะจีบลูกสาวผมไปตรวจ DNA ก่อนมีโรคบางอย่างจะทำให้ลูกสาวผมเป็นไม้ผมไม่รับคุณเป็นลูกเขยยุ่งเลยนะอันนี้มันมีผลกระทบทางเหมือนสมัยหนึ่งที่เราบอกว่าก่อนเข้างานเนี่ยห้ามตรวจ HIV AIDS จำได้ไหมมีบางบริษัทบอกต้องตรวจ HIV AIDS เนาะไม่อยากรับเข้าทำงานยุ่งเลยนะเพราะว่ามันจะมีผลกระทบในทางลบมากมายซึ่งตรงนี้เราคงต้องคิดกันต่อไปว่าไม่ใช่ด้านบวกด้านเดียวด้านลบก็ต้องพยายามหาทางทำความเข้าใจหรือป้องกันด้วยถ้าคุณผู้ชมบางท่านฟังมาทั้งหมดนะถ้าคุณผู้ชมบางท่านรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคที่มันหาสาเหตุไม่ได้ที่อาจารย์หมอวรศักดิ์บอกอาจารย์หมอนพบอกแต่อยากจะเป็นอาสาสมัครอันนี้ผมถามเผื่อนะฮะหรือแม้แต่ตัวผมเนี่ยที่บอกว่าเป็น palindromic rheumatoid arthritis นี่นะครับทุกวันนี้ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะฮะอยู่ดีๆนิ้วบวมสลับกันบวมนะฮะเดี๋ยวนิ้วชี้บ้างเดี๋ยวนิ้วก้อยบ้างเดี๋ยวนิ้วโป้งบ้างนิ้วก็บวมเสร็จปุ๊บ2 วันหายเสร็จปุ๊บบางทีก็หายไปเป็นเดือนแล้วก็กลับมาเป็นอีกบางทีเป็นถี่ด้วย อย่างนี้ผมสามารถเป็นอาสาสมัครได้ไหมเอาอาจารย์ครับเอา DNA ผมไปตรวจแล้วครับเผื่อจะเจออะไรที่มันเป็นโรคหายากมันทำได้ไหมครับจริงๆทำได้นะเฟสหนึ่งนะของโครงการจีโนมิกประเทศไทยนะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์สุภกิจพูดเนี่ยเราก็เปิดรับอาสาสมัครนะครับเมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับเราก็เปิดรับอาสาสมัครก็ใครที่เป็น1 ใน 5 กลุ่มนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อในสถานพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลในเครือข่ายซึ่งเรามีต้อง20-30 แห่งนะฮะของโครงการนี้ครับสามารถเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครโครงการได้นะครับเปิดว่าเฟส1ของเราเนี่ยอาสาสมัครครบละ 50,000 คนนะครับก็คงต้องรอเฟส2เมื่อเฟส2เปิดเนี่ยครับก็คอยติดตามข่าวสารให้ดีนะครับจากสรสนะครับเราก็จะเปิดรับอาสาสมัครอีกครับคาดว่าประมาณเมื่อไหร่ตอนนี้เรื่องก็เรียนอย่างนี้ครับท่านรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญมากกำลังเนื่องจากรัฐบาลช่วงที่ผ่านมาเปลี่ยนบ่อยครับก็ไม่รู้จะเปลี่ยนอีกบ้างนะอันนี้ผมพูดเองนะมันตั้งเป็นคำถามแล้วเราทำข่าวเดี๋ยวต้องเอาเข้าครม.ครับเพราะว่ามันโครงการใหญ่ขนาดนี้แล้วเราตรวจ 200,000 รายเนี่ยก็คงใช้เงินเพิ่มเติมจากเฟสที่1เนาะก็อาจจะ5 ปีต่อไปอย่างเงี้ยนะครับก็ส่วนที่ตรวจเนี่ยระหว่างที่มันมีช่องว่างเราก็ตรวจเพิ่มอีก 8,000 เนาะแต่ใน 8,000 เนี้ยส่วนหนึ่งก็มีอาสาสมัครเดิมอยู่แล้วที่เราเก็บมาเกินเนาะนั้นก็ติดตามข่าวสารแล้วกันยังไงเราจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าถ้าเราต้องการอาสาสมัครในกลุ่มไหนอย่างไรแต่ไม่ใช่อยู่ๆเดินเข้ามาแล้วอยากจะเป็นอาสาสมัครนะก็ต้องเป็นโครงการต้องเปิดโครงการก่อนต้องมีหลักเกณฑ์มีกฎเกณฑ์อะไรเงี้ยว่าเข้าได้เนาะโอเคครับมันผมถือว่าเป็นงบประมาณที่คุ้มค่าสำหรับประเทศไทยนะครับแน่นอนแหละอาจารย์หมอบอกว่าเรา60 กว่าล้านคนเนาะจะมาเก็บทุกคนมันก็ใช่เหตุถูกต้องไหมครับมันจะเป็นงบประมาณที่บานเบอะมากมายนะครับแต่ถามว่าถ้าสมมติว่าโครงการนี้แล้วก็มีอาสาสมัครเข้ามาแล้วก็มีการใช้จ่ายในการที่จะเก็บข้อมูลเหล่านี้เป็น Database เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่าครับนะครับคุ้มค่าถ้าในมุมของนักข่าวในมุมของที่ทำข่าวสารนะครับแค่อัตราการคอร์รัปชันที่มันมีอยู่ในประเทศไทยแล้วเป็นลดตรงนั้นลงมาให้ได้เนี่ยผมเอาตรงเนี้ยมาสร้างประโยชน์กับโครงการแบบนี้อันนี้ผมพูดเองไม่เกี่ยวกับอาจารย์หมอเพราะฉะนั้นตัดอาจารย์หมอออกไปได้ผมพูดในฐานะที่เป็นนักข่าวที่เราตามข่าวมาแล้วคอร์รัปชันในประเทศไทยมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องซึ่งตอนนี้อาจารย์หมอทั้ง3ท่านกำลังร้อนๆหนาวๆนะผมพูดเรื่องนี้แต่ผมขอยืนยันผมรับแค่คนเดียวเพราะว่าเรามองในมุมของประชาชนคนธรรมดาเพราะผมเคยทำประเด็นเรื่องเหล่านี้แล้วก็บอกว่า
ถ้าเราสามารถลดประมาณตรงเรื่องของการคอร์รัปชันลงไปได้ มันจะมีงบประมาณที่ออกมาเพิ่มขึ้นมามหาศาลในการที่จะไปทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และอันนี้คือหนึ่งประโยชน์ที่มันเป็นประโยชน์จริง ๆ กับประชาชน อย่างที่ผมบอกไปเริ่มต้นรายการนะครับใครที่ถือข้อมูลใครที่มี Data ยุคนี้เป็นยุคของ Data นะครับใครที่มี Data มากที่สุดนะครับจะได้เปรียบในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของการแพทย์นี้ถ้ามีข้อมูลมันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนความหมายคืออะไรฮะคนป่วยก็ป่วยน้อยลงถูกต้องไหมฮะคนเจ็บก็เจ็บน้อยลงคนตายที่แบบไม่ใช่ตายด้วยอุบัติเหตุนะแต่ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็จะน้อยลงเงินที่จะต้องไปใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลก็จะน้อยลงเพราะว่าเราไปตัดตั้งแต่ต้นเหตุไม่ให้มันเกิดขึ้นข่าวที่อยู่ดีๆคนนี้ไหลตายบ้างแหละคนนั้นเป็นอะไรตายบ้างแหละมันก็จะลดน้อยลงแล้วทุกคนก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นแต่มันใช้วิสัยทัศน์เนาะมันใช้พละกำลังมันใช้งบประมาณมันใช้ความทุ่มเทผมเชื่อว่าอาจารย์หมอทุกท่านหรือใครที่อยู่ร่วมในโครงการเนี่ยมันทุ่มเทมากนะครับกว่าจะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้คุณผู้ชมครับอีกครั้งหนึ่งขอประชาสัมพันธ์งานนิดหนึ่งไปวันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับเข้าไปงานนี้คุณผู้ชม Central World ด้วยไปเลยฮะ Central World ที่ชั้นจีลานกิจกรรม E1 นะฮะซึ่ง Central World นะครับคุณก็ถือโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวดูหนังไปซื้อของนะครับถ้าว่างๆก็แวะไปที่ร้านชนรมทีก็ได้นะฮะชั้น 1ฮะ ชั้น 2ชั้น 2โปรโมทสินค้าตัวเองซะงั้นอยู่ Central World เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ ผมอาจจะไปนะฮะงานนี้นะฮะตั้งแต่ 11 นาฬิกาตอนเช้าใช่ไหม11 โมงจนถึงประมาณสัก 18 นาฬิกาซึ่งกิจกรรมนี้อาจารย์หมอทั้ง3ท่านบอกแล้วจะเป็นกิจกรรมที่มันจะสนุกนะครับไม่ใช่แบบว่าวิชาการแต่จะทำให้ Gen Z คนรุ่นใหม่หรือคนทุกรุ่นเข้าใจเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นเป็นประโยชน์จริงๆคุณผู้ชมครับอยากให้ไปนะครับและผมรอโครงการนะครับถ้าสมมุติจะเปิดในเฟสต่อไปเพื่อที่จะให้เป็นอาสาสมัครผมก็อยากเป็นหนึ่งในอาสาสมัครจริงๆเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนไอ้แพลันโดรมิกรูมาตอยเนี่ยไอ้มันรำคาญใจมากนะครับเวลาปวดมันปวดจริงนะครับกำไม่ได้เลยนะอาจารย์หมอมันกำไม่ได้เลยนะมันบวมเป่งอย่างนี้แล้วนะเพิ่มนิดนึงครับโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้เนี่ยมีประมาณ400 ล้านคนทั่วโลกนะครับโลกเราเนี่ยมีประมาณ 8,000 ล้านคนมีประมาณสัก 300-400 ล้านคนครับที่อยู่กับโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้เป็นประเด็นสุขภาพเป็นประเด็นทางสาธารณสุขของทั้งโลกนะครับมันตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยมุ่งเน้นเทคโนโลยีนี้กับโรคที่ยังวินิจฉัยไม่ได้เพราะเทคโนโลยีนี้เป็นความหวังเลยครับที่จะทำให้เราวินิจฉัยได้แล้วนำมาซึ่งการดูแลรักษาที่ตรงเหตุเดิมมันไม่มีเทคโนโลยีครับมันก็วินิจฉัยไม่ได้สิใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มีเทคโนโลยีแล้วเรามีโอกาสแล้วที่จะวินิจฉัยมันได้แล้วมันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่ามันทำได้ครับนั่นหมายความว่าในวันข้างหน้าในอนาคตไอยาที่เป็นยาเจเนริกให้ไปให้ศาสตร์ให้ไปเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงก็จะเป็นยาที่ให้เฉพาะตรงเหตุตรงเหตุมากกว่าไพ่ของเรามันมาถึงแล้วครับวันนี้มันเป็นอย่างนั้นแล้วครับสำหรับบางกลุ่มโรคที่เรารู้ถึงยีนนะครับแต่แน่นอนครับมนุษย์มีความหลากหลายเยอะมากครับยังต้องยังเรารู้เนี่ยยังไม่ถึง 5% หรอกครับยังมีอะไรให้เราศึกษาเยอะมากเลยแต่ 5% นี้ก็เป็นประโยชน์กับคนจำนวนมากแล้วครับ 5% เองเหรอที่เรารู้ฮะนะผมว่าน้อยกว่านั้นด้วยใช่น้อยฮะครับมันมี 3,000 ล้านนะครับแล้วแต่ละมันมี recombination มันมีการrecombination ไม่รู้เป็นไทยว่าอะไรนะครับคือเชื่อมโยงต่อเนื่องกันเนี่ยคนนี้มี2โพธิ์ดำและ A โพธิ์ดำคนนั้นมี2ดอกจิกกับ King โพธิ์ดำไม่เหมือนกันแล้วนะครับสลับคือ2ดอกจิกกับ A โพธิ์ดำกับ2ดอกจิกตัวเดิมแต่บวกกับ10โพธิ์ดำเนี่ยผลกระทบกับหัวใจเราไม่เหมือนกันครับมันมีโอกาสที่อินฟินิตี้ครับที่อนันต์ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะผลกระทบเป็นยังไงครับมันตอนนี้เราแค่เก็บเกี่ยวสิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆนั่นเองครับยังมีอะไรให้เราศึกษาเยอะมากเลยเทคโนโลยีนี้ส่งพลังมากจริงๆครับอาจารย์หมอครับ7 ปีใช่ไหมฮะที่เก็บมาอีก5 ปีถ้ารายการผมยังอยู่นะฮะเรียนเชิญอาจารย์ของทั้ง3ท่านกลับมาอีกทีหนึ่งไม่รู้วันนั้นเราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมจาก 5% เยอะมากแน่ๆครับทั้งโลกตอนนี้ทุ่มเทเยอะมากครับต่างประเทศเขาก็ทำเยอะครับอเมริกายุโรปนี่เยอะมากเป็นล้านฮะแล้วอเมริกานี่ก็1 ล้านคนครับที่ทำเราแค่5 หัวเขาเป็นล้านคนครับจีนนี่เยอะกว่านั้นนี่ครับโทษนะฮะนิดเดียวสั้นๆผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติเราทำไอ้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับ
กับต่างประเทศด้วยไหมฮะหรือว่ามันแค่ คื เฉ อ พาะประ ถ้า เทศไทย โลกทั้งโลกเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยบางเรื่องเราก็เริ่มต้นจากเขาก่อนนะเขามีข้อมูลมาอย่างนี้ เราก็เอามาดูของเราซิว่าเป็นยังไงแต่อย่างที่ผมบอกว่าพอเผ่าพันธุ์ไม่เหมือนกันเนี่ยนะเราก็บอกเขากลับไปว่าเฮ้ยที่ยูเจออย่างนี้นะของไอเจออีกแบบหนึ่งนะเพิ่มเติมเข้ามา มันแชร์กัน ถูก ได้ ครับเพราะฉะนั้นเราตีพิมพ์ในวารสารระดับโลกเนี่ยไปเป็นหลายร้อยบทความเนาะและบทความหลายอันก็เป็นของใหม่นะที่โลกใบนี้ไม่เคยมีมาก่อนนั้นก็ช่วยแต่ว่า เสริมกัน อย่างนี้ครับว่าข้อมูลพวกนี้มันเป็นแอสเซทเนาะมันเป็นสมบัตินะ50,000ที่เรามีอยู่ในมือนี้มีค่ามากนะบริษัทหลายเอกชนหลายแห่งบอกว่าถ้ายกให้เขานะเขาจะจ่ายค่าตอบแทนคืนมาเยอะแยะไปหมดนะอันนี้เราต้องระมัดระวังวันนี้เนี่ยขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยว่านักวิจัยไทยที่จะทำวิจัยเพื่อประโยชน์สาธารณะนะเข้าถึงข้อมูลที่เรามีเนี่ยฟรีนะเพียงแต่ว่ายื่นพูดง่ายสิ่งที่อยากจะทำมาให้เรามีกรรมการชุดหนึ่งดูคุณไม่ได้เอาไปดูเล่นๆนะเอาไปทำไม่มีประโยชน์อะไรนะคุณจะต้องมีเงื่อนไข1 2 3เพื่อให้ข้อมูลมันมีปัญหานะอย่างเงี้ยเรา provide ให้นะครับมีแอปพลิเคชันมาหาเราสัก 4-50 รายการแล้วเราก็พิจารณาทยอยก็คนนักวิจัยไทยก็จะได้ใช้ประโยชน์นะแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนดูอาสาสมัครมาแต่แรกด้วยก็ตามทีนะอันเนี้ยคือจะได้ให้งานวิจัยมันออกมาคำตอบที่คุณทินถามหลายๆเรื่องที่ยังไม่มีมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันมีเส้นบางๆด้วยนะครับเรื่องของพาณิชย์ ใช่ ก็เรื่องของสาธารณประโยชน์ ใช่ครับ ต้องระวังเส้นบางๆตรงนี้มากที่ ถู สุ ก ด ตอนนี้เรายังไม่เปิดให้เรื่องพาณิชย์ครับเพราะว่าเราต้องคิดเยอะครับว่าถ้าเขาจะมาใช้ประโยชน์เราก็ต้องเก็บตังค์เขาเพราะเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยคืนไปเป็นประโยชน์ประเทศชาติยังไงอะไรขอว่ารายละเอียดกัน แต่ถ้าทำเพื่อประโยชน์สาธารณะนี่เรายินดีเลยครับไม่มีปัญหา โอเคทำให้ผมมีความหวังในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นในสังคมนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะมีความหวังมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วผมก็หวังว่าโครงการนี้คุณผู้ชมจะไปเยี่ยมชมนะฮะในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ 25-26 เมษายนนี้นะครับวันนี้อาจารย์ทั้ง3ท่านมาให้ความรู้กับเราผมได้ความรู้ครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้อาจารย์หมอทั้ง3ท่านได้จากผมก็คือของดีจากเราสปอนเซอร์ของเราครับผมขออนุญาตอาจารย์มาขายของผมแล้วผมขออนุญาตขายของกลับครับของดีฮะโอเคคุณผู้ชมรู้ว่าผมมาเปิดร้านขายของชำในรายการถกไม่เถียง ในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับนี่นะฮะอันนี้ให้อาจารย์ได้ไปลองนะฮะอาจารย์หมอคือรายการเราอยู่ได้ก็เพราะว่าเรามีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนเราไม่งั้นเราจะอยู่ยากมากๆเลยนะครับก่อนอื่นขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นเม็ดอมซิงค์พลัสนะขออนุญาตคุณหมอนะครับอาจารย์หมอทั้ง3ท่านนี่นะครับปึ๊บครับหมอมานพครับขอบคุณครับอาจารย์หมอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเมดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เมดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับนี่วางตรงนี้เลยนะฮะอาจารย์ครับทั้ง3ท่านนะครับอันนี้คือจากอ้อยอันโอสถนะฮะคุณผู้ชมของดีนะครับขอบคุณครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือของดีจากอ้อยอันโอสถนะครับคือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับอันนี้เขาดังอันนี้นะฮะดังตัวนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับอันนี้คือมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลจาก HK Pharmaceutical นะครับ49 บาทเท่านั้นนะครับผมขอออกตัวแทนอาจารย์หมอทั้ง3ท่านนะนี่ไม่ได้เป็นการ endorse ใดๆทั้งสิ้นสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะมอบให้เพราะว่าพี่ๆสปอนเซอร์นะที่น่ารักกับเรานะครับมอบให้อาจารย์หมอทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์หมอไม่ต้องกังวลนะครับผมออกตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเป็นสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงมาตลอดนะครับแต่อันนี้ฮะของดีจริงๆครับ
เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทครับได้มากถึง165 กรัมนะฮะสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์หมอครับนี่ครับท่านละ1 ซองขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนะฮะนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คแบบยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับลองดูนะฮะเข้าไปดูครับนะฮะช่วงนี้อาจจะต้องยกลังนะฮะไปกินกับข้าวครับ แต่ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจยังมีทางออกครับตะวันออกกลางเขาน่าจะพยายามหาทางออกอยู่นะฮะระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้านของอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับข้อมูลข่าวสารต่างๆมันหลั่งไหลเยอะเหลือเกินแต่ที่แน่ๆครับสันติสุขมันต้องเกิดขึ้นครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งสุขภาพดีมันต้องเกิดขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับคุณผู้ชมครับที่จะทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงรู้แต่ต้นเขาบอกงี้นะรู้เนิ่นๆก่อนนะอาจารย์เนาะรู้เนิ่นๆนะจะได้ไม่ต้องมาเจ็บป่วยใช่ครับในอนาคตนะครับทีมงานขออนุญาตเอาเพลงขึ้นมาอีกทีนึงได้ไหมผมขอประชาสัมพันธ์ให้จริงๆอยากให้ไปผมพูดมา3 ครั้งแล้ว4 ครั้งละอีกทีนึงได้ไหมอยากให้ไปครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับคุณผู้ชม Central World ครับชั้นจีลานกิจกรรมนะฮะ E1 นะฮะวันที่ 25-26 เมษายนนี้นะครับตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเป็นต้นไปกิจกรรมต่างๆมากมายจะเกิดขึ้นในงานนี้ Genomics Day 2026 From Legacy to Liberty นะครับมีคำถามอะไรผมเชื่อว่าที่งานจะมีข้อมูลให้กับท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับนี่คือประโยชน์ของประเทศชาติขอบคุณอาจารย์หมอทั้ง3ท่านนะครับมีคุณผู้ชมถามว่าอาจารย์หมอทั้ง3ท่านอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วผมขออนุญาตจบตรงนี้นะครับก็คือผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์นะครับหัวหน้าศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรนะครับและรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์โชติเลอศักดิ์นะครับขอบคุณอาจารย์หมอทั้ง3ท่านวันนี้ที่มาร่วมรายการกับเราเป็นความรู้และเป็นประโยชน์กับประเทศชาติจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการถกไม่เถียงนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ